แล้วทำไมต้องรู้ลมหายใจเพราะพระศาสดาเองก็ใช้ลมหายใจพระองค์ตรัสเองว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายหากพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซร้อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดีดังนั้นพระผู้มีพระภาคมอบพระนามของพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีอันนี้คือพระองค์เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตเรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลแล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้มากมายอานาปานสติทำยังไงพระองค์ก็สอนภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจออกนี่ทำอย่างนี้หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ตลอดที่ลมหายใจจะยาวก็ตามจะสั้นก็ตามพระองค์บอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ขณะที่โยมเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเนี่ยชื่อว่าเราเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้วชื่อว่าเรามีสัมปชัญญะแล้วเรามีสติแล้วเรานำความไม่ยินดีหรือความยินดีในโลกออกได้แล้วเราเป็นผู้อยู่อุเบกขาแล้วอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันแล้วมีสติสัมปชัญญะแล้วนี่ง่ายที่สุดเลยการทำความเพียรทำแค่นี้รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าปรารภความเพียรแล้วขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าอะไรชื่อว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์อย่างที่ประธานในงานกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นยังไงเราสำรวมใจอยู่กับกายอานาปานสติถูกเรียกอย่างว่ากายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายการเอาจิตอยู่กับกายจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ไม่ประมาทเรียกว่าเรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยฟุ้งไปนะฟุ้งไปในอารมณ์เดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สุขบ้างทุกข์บ้างชีวิตเลยมีความทุกข์สัตว์ทั้งหลายเลยเป็นไปตามอารมณ์นั่นแหละคือกรรมและกรรมนั่นแหละคือภพเรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลาเรากำลังสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาเพราะพระองค์บอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณทุกครั้งที่เราคิดนั่นคืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วและตรงนั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นภพเป็นที่เกิดและตรงนั้นคือมีกรรมแล้วดังนั้นเราต้องการมาสร้างกรรมดีเราต้องการมาสร้างกรรมดีเราสร้างกรรมทั้งดีทั้งชั่วกรรมดีที่แท้จริงคืออะไรกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงพระองค์บอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคือทราบไหมสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่เนี่ยถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ
ดังนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเท่ากับเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่คือเราอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงดังนั้นอยากสร้างบุญสร้างกุศลง่ายสุดเลยกลับมาอยู่กับกองกุศลคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกชื่อว่าปรารภความเพียรด้วยชื่อว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทด้วยเห็นไหมได้ครบเลยชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตอยู่กับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดีดังนั้นถ้าปัจจุบันดีมีแต่กุศลจิตมีแต่กุศลวาจาเป็นอกุศลไม่ได้กายก็เป็นอกุศลไม่ได้นะนี่พระองค์จึงให้เราคุมใจทีนี้ใจเราเนี่ยเราก็มีเรียกอะไรเรียกจิตบ้างเรียกมโนบ้างเรียกวิญญาณบ้างไอ้สามตัวนี้มันต่างกันยังไงสามตัวเนี่ยเหมือนกันนะจิตมโนวิญญาณเนี่ยอันเดียวกันนะพระองค์อธิบายด้วยลำแสงนะแสงของดวงอาทิตย์หรือเหมือนกับอันนี้ส่องไปโยมเห็นสีเขียวไหมเห็นกันไหมนี่สีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวดับไปสีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวมีเพราะอะไรโยมเพราะมันมีลำแสงใช่ไหมมีลำแสงนี้ต้องชนใช่ไหมถ้าเอากระดาษไปอย่างนี้มีเขียวไหมไม่มีลงมาชนปุ๊บมีสีเขียวเนี่ยพระเจ้าเรียกรัศมีหรือเปรียบเหมือนวิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งส่วนลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนใจมโนใจมีอาการโน้มไปเปรียบเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไปแล้วกระทบกับฉากการกระทบเรียกผัสสะหรือสัมผัสทางตาสัมผัสทางหูสัมผัสทางจมูกลิ้นกายและใจต้องมีใจไปสู่คลองแห่งจักขุการรู้แจ้งทางตาจึงเกิดขึ้นได้บอกกับพระสารีบุตรถ้าตาดีรูปมีแต่ใจไม่มาสู่คลองแห่งจักขุการเห็นจะเกิดขึ้นได้ไหมพระสารีบุตรบอกไม่ได้ผัสสะทุกครั้งต้องมี3องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเสียผัสสะมีไม่ได้วิญญาณมีลูกตามีแต่รูปไม่มีการรู้แจ้งทางรูปเกิดไม่ได้รูปมีใจมีแต่ตาบอดนะตาเสียการเห็นเกิดขึ้นไม่ได้องค์ประกอบของสัมผัสทุกครั้งต้องมี3เสมอองค์ประกอบทางใจต้องมี1มีลำแสง2มีฉากคือธรรมังหรือนามธรรม3มีรัศมีคือมโนวิญญาณแสงสีเขียวนี้เป็นสีเขียวเพราะลำแสงเป็นสีเขียวของลำแสงที่มันประกายออกไปเรียกรัศมีบาลีใช้คำว่ารัศมีนะซึ่งรัศมีนี้จะไม่มีถ้าไม่มีฉากตัวฉากถูกแบ่งเป็น4ที่ตั้งของรัศมีหรือที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งของวิญญาณมี2นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็น3นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็น4นัยยะที่แบ่งเป็น3พระพุทธเจ้าจะอธิบายอย่างนี้พระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกสุริเยนะแสงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกถามสาวกว่ารอยแดดเนี่ยคือรัศมีของแสงเนี่ยจะปรากฏณที่ไหนสาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้าพระองค์ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้าพระองค์บอกสาวกว่าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าข้าถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไม่ปรากฏคือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏโยมเคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำใช่ไหมนั่นน่ะรัศมีไปตั้งบนผิวน้ำเห็นนะพระเจ้าละเอียด
รัศมีเคยตั้งที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพอฝาเรือนไม่มีแสงแดดก็พุ่งลงมาสู่ดินนะเหมือนกับอย่างเงี้ยถ้าเกิดอันนี้เป็นเหมือนฝาเรือนพอฝาเรือนไม่มีปุ๊บมันไปปรากฏที่ดินดินไม่มีไปปรากฏที่น้ำนะถ้าไม่มีฉากรัศมีหรือรอยแดดก็ไม่มีอันนี้คืออุปมาแห่งวิญญาณวิญญาณเรียกอย่างนี้ดังนั้นขณะที่ลำแสงพุ่งมาเนี่ยถูกเรียกว่าใจขณะที่มีการชนแล้วเกิดประกายคืออาการรับรู้เรียกวิญญาณวิญญาณจึงแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งและกิริยาที่รู้แจ้งนี้ผูกติดกับอารมณ์ต่อไปเหมือนกับเรากำลังหลุดไปคิดแล้วเราคิดต่อนั่นน่ะผูกติดอารมณ์แล้วอันนั้นเรียกจิตซึ่งหมายถึงจิตเนี่ยกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินความเพลินคือนันทิพระองค์เรียกธรรมราคะธรรมนันทิราคะคือกำหนัดด้วยความพอใจนันทิคือความเพลินดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจอยู่สักพักหนึ่งมันก็เลยหลุดไปคิดแล้วเราก็เพลินไปพอรู้ตัวสักพักหนึ่งต้องกลับมาอยู่ที่ลมเราก็ดึงกลับมาลมอีกความคิดนามธรรมก็ดับลมก็เกิดซึ่งลมคือรูปเกิดนามดับอยู่กับลมสักพักหนึ่งเลี้ยงไปได้แป๊บเดียวจิตดับอีกแล้วจิตก็เกิดใหม่ไปเกิดที่นามอีกคิดต่ออีกนี่ที่ตั้งของวิญญาณจึงมี3หรือมี4เวลา4พระพุทธเจ้าเชื่อมไปอย่างนี้พระองค์เชื่อมไปสู่เรื่องของที่ตั้งวิญญาณ4ที่ตั้งวิญญาณ4คืออะไรมีอยู่ในกายเราทั้งหมดพระองค์บอกว่ารูปเป็นหนึ่งในที่ตั้งของวิญญาณรูปคือร่างกายที่นั่งอยู่นี้จากนั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่นี้เคยมีสุขไหมเคยมีทุกข์ไหมเฉยๆมีไหมเรียกเวทนามีความจำได้หมายรู้ในอดีตบ้างไหมมีคิดปรุงไปในอนาคตบ้างไหมมีเรียกสังขารอดีตเรียกสัญญาเห็นนะ4ตัวนี้เรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิฏฐิโยที่ตั้งวิญญาณ4พระองค์เรียกจัตตโสคือ4วิญญาณทิฏฐิคือที่ตั้งวิญญาณ4เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตมันจะหลุดไป4ที่เนี่ยถ้าไม่อยู่ที่กายก็ไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมันจะวนอยู่แค่นี้นี่คือที่ไปของวิญญาณแต่วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ที่วิ่งไปหรือเปล่าไม่ใช่อีกวิญญาณจะดับแล้ววิญญาณจะเกิดขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยนะวิญญาณดวงที่รู้ลมเนี่ยจะดับแล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิดเวลาวิญญาณดวงใหม่เกิดมันจะเกิดเป็นมโนก่อนแล้วถึงจะเป็นวิญญาณเหมือนอย่างนี้เลยสีเขียวมีนะเสร็จแล้วสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยหายไปแล้วไปเกิดสีเขียวที่กระดาษแผ่นล่างสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นแผ่นไปแปะข้างล่างถูกต้องไหมแต่สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยมันดับไปก่อนแล้วมันไปเป็นลำแสงใหม่แล้วก็ไปเกิดสีเขียวใหม่ตรงนี้การเกาะลำแสงใหม่เนี่ยคือไปสร้างมโนใหม่ก่อนดังนั้นจะเป็นวิญญาณได้ต้องเกิดมโนก่อนเกิดใจก่อนแล้วถึงมีการกระทบแล้วเป็นวิญญาณแล้วถึงผูกติดอารมณ์ไปเรียกว่าเป็นจิตดังนั้นที่ตั้งวิญญาณจะมี4ที่รูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งอยู่ในเราทั้งหมดเลยพวกเรามีธรรมชาตินี้ทั้งหมดที่ตั้งวิญญาณ4นี้เป็นภพเป็นที่เกิดของสัตว์พระองค์เปรียบเหมือนดินและดินนี้พระองค์ก็ขยายออกไปว่าดินนี้มี3แบบคือดินเลวดินปานกลางดินดีซึ่งเปรียบเหมือนภพ3ก็คือในพระสูตรนี้ในพระสูตรนี้เราก็จะเชื่อมพระสูตรนี้เข้ากับอีกพระสูตรหนึ่ง
คือพระสูตรนี้เข้ากับพระสูตรนี้อันนี้จะพูดเรื่องของกรรมไปสู่คำว่าภพนะอันนี้พูดเรื่องที่ตั้งวิญญาณที่ตั้งวิญญาณนั้นที่ตั้งวิญญาณมี4หรือแตกเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดีลำแสงถูกปรับเป็นเมล็ดพืชเมล็ดพืชคือวิญญาณปลิวไปตั้งบนผืนนาและนี้คือกรรมพระองค์บอกกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคืออย่างในพืชอวิชชานิวรนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูกพันธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภพเกิดขึ้นภพใหม่ต่อไปอันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วและพระองค์เนี่ยก็โยงมาสู่การนึกคิดของเราเมื่อกี้อาตมาอธิบายถึงลำแสงซึ่งแสดงการเกิดขึ้นของวิญญาณก็คือต้องเป็นมโนก่อนแล้วเป็นวิญญาณแล้วก็เป็นจิตนะแล้ววิญญาณเนี่ยก็ตั้งอยู่ใน4ธาตุนี้นะ4ธาตุนี้ถูกแตกเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดีนะ3ผืนนานี้ก็คือกามภพรูปภพอรูปภพภพถูกแตกออกมาเป็นแต่ละภพกามภพจะถูกแยกมาเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดานี้เป็นเทวดากามภพแล้วก็เป็นเทวดารูปภพพวกนี้ผืนนาปานกลางเทวดาอรูปนี่คือผืนนาดีนะ2อันนี้ต้องทำสมาธิได้นะต้องได้สมาธิถ้าไม่ได้สมาธิไปเป็นเทวดา2กลุ่มไม่ได้และทั้งหมดผืนนาทั้งหมดกลับมาอยู่ที่มนุษย์คนหนึ่งกำลังทำอะไรกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใดและนั่นคือกำลังสร้างภพหรือกำลังสร้างกรรมขึ้นมาดังนั้นกรรมก็คือตัวอารมณ์ของเรานั่นเองภพก็คืออารมณ์ของเราอารมณ์ดีคือกรรมดีอารมณ์ชั่วคือกรรมชั่วดีชั่วแบ่งกันที่ตรงไหนแบ่งกันอย่างละ10ฆ่าสัตว์ไหมลักทรัพย์ไหมประพฤติผิดในกามไหมพูดโกหกไหมพูดยุยงให้คนแตกกันไหมพูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหมโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่ามีพยาบาทไหมมีมิจฉาทิฏฐิไหมโยมจะฆ่าสัตว์คิดก่อนไหมคิดโยมจะขโมยคิดก่อนไหมคิดจะโกหกคิดก่อนไหมคิดเห็นนะจะกินเหล้าคิดก่อนไหมคิดเห็นนะต้องหยุดความคิดนะดังนั้นความคิดอกุศลเกิดขึ้นต้องเป็นยังไงทิ้งละนันทิอย่าเพลินสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ชีวิตจะดีขึ้นนะก็จะไม่ไปกินเหล้านะไม่เมาไม่ขาดสตินะก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจฝึกสำรวมใจอย่างเดียวทำบ่อยๆแล้วเป็นยังไงเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นนิสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอะไรอุปนิสัยแต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยฝั่งเลวเกิดขึ้นฆ่าสัตว์เราก็ทำลักทรัพย์เราก็ทำประพฤติผิดในกามเราก็ทำอันนี้เป็นเกิดเป็นนิสัยแต่เป็นฝั่งอกุศลเรียกว่าอนุสัยนิสัยฝั่งเลวแต่ถ้านิสัยฝั่งดีเราฝึกใหม่รู้ลมหายใจเข้าไว้เจริญสติปัฏฐาน4เข้าไว้เป็นอุปนิสัยอุปนิสัยคือกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏอนุสัยนิสัยฝั่งเลวเรียกอกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบันสิ่งนี้แก้ไขได้แก้ได้ด้วยอานาปานสติ
อานาปานสติอย่างเดียวดับอกุศลได้ทุกชนิดพระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไประงับไปตามควรแก่ฐานะอานาปานสติอย่างเดียวนั้นทำแล้วได้ถึงอรหัตผลได้ถึงมรรคผลนิพพานเลยสามารถทำได้ทุกอิริยาบถเดินก็ทำได้เพราะเวลาเดินโยมก็หายใจใช่ไหมเวลายืนโยมหายใจไหมหายใจเวลานั่งหายใจไหมหายใจเวลานอนหายใจไหมหายใจดังนั้นภาวนาได้ทุกที่ทีนี้ลองกลับไปดูภพที่พระองค์แตกออกมาเป็นรูปธรรมเป็นการได้อัตภาพในกามภพเนี่ยจะถูกแยกเป็น5คติกามภพถูกแยกเป็น5คติคืออะไรคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพทำอะไรแล้วได้ก้อนนี้ทำอะไรแล้วจะได้ก้อนนี้2ก้อนใหญ่ๆพระองค์เอากุศลกรรมบท10มาเป็นตัววัดกุศลกรรมบท10ถ้าเธอทำกุศลกรรมบท10นะอัตภาพ2อย่างนี้จะได้คือมนุษย์และเทวดาอันนี้ต้องกุศลกรรมบท10ถ้าโยมทำอกุศลกรรมบท10คติ3อย่างจะเกิดขึ้นนะคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเพราะอารมณ์โยมเป็นผืนนาเลวฝั่งอกุศลนะอันนี้ถ้าโยมอยากไปเกิดโยมต้องสร้างอกุศล10อย่างนะเลือกเอาได้เลยอยากลงทุกขติก็สร้าง10อย่างนี้นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอกุศลกรรมบท10นี่พระเจ้าตรัสไว้ดังนั้นถ้าอยากเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสร้างกุศลกรรมบท10หรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์แบ่งเป็นอะไรพระองค์แบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนานะแบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุ3นะทานให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาพระเจ้าบอกว่าให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์นี่ทำ2อันนี้ต้องทำ2อันนะทั้งทานและศีลถ้าให้ทานพอประมาณนะให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ส่วนดีอันนี้ส่วนชั่วรักษาให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นอะไรมาเกิดเป็นเทวดากามภพตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปารณิมิตาวสวัตติถ้าให้ทานเป็นอติเลกมากขึ้นไปอีกรักษาศีลเป็นอติเลกต้องทำคู่กันนะ2อย่าง จะมาเกิดเป็นเทวดาในชั้นกามภพเป็นราชาของเทวดาในชั้นกามภพพวกท้าวสักกะเทวราชพวกนี้ราชาของชั้นดาวดึงส์พวกนี้ให้ทานอติเลกรักษาศีลอติเลกแต่เขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้ไม่ภาวนาเทวดากามภพทำแค่2อย่างทานกับศีลแต่ถ้าโยมไม่รักษาศีลให้ทานอย่างเดียวได้อะไรพระองค์บอกว่าจะมาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานทีนี้เราเลือกเกิดได้ละเพราะโยมรู้เหตุปัจจัยของการมาเกิดในภพนั้นๆดังนั้นจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้ถ้าโยมมีสุตตะของตถาคตเพราะโยมจะรู้ว่าสร้างเหตุอันนี้ไปเกิดตรงนี้สร้างเหตุตรงนี้มาเกิดตรงนี้แล้วเราก็สร้างเหตุเอาเพราะเหตุเราสร้างได้ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ
ธรรมที่เกิดแต่เหตุพระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่เกิดแต่เหตุเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปตัวเนี้ยเรียกอิทัปปัจจยตานี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับเรารู้เหตุเกิดแล้วว่าเราจะไปภพภูมิไหนเราก็เลือกเอาทีนี้การอยู่กับลมหายใจเป็นกองกุศลที่แท้จริงจิตจะมีแต่กองกุศลถ้าอยากดับอกุศลเมื่อใดอยากสร้างบุญบารมีให้มากเมื่อใดอยู่กับลมหายใจและพออยู่บ่อยๆจะเกิดเป็นนิสัยเวลาตายจิตก็จะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจจิตอยู่กับลมได้จิตอยู่กับกายได้นะชื่อว่ามีกายคตาสติถ้าอยู่ได้จนกระทั่งตายพระองค์ยืนยันว่าเธอจะได้อมตะคือความไม่ตายจะได้อมตะคือความไม่ตายพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอจะไม่ลืมอมตะคือจะได้อมตะชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะกายคตาสติอัญชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วนั้นถ้าโยมซ่องเสพกายคตาสติชื่อว่าซ่องเสพอมตะและตัวนี้เป็นตัวคุ้มครองโยมที่แท้จริงไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆที่จะคุ้มครองเราได้เพราะว่าสุขทุกข์หรือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีใครบันดาลไม่มีเทพมารพรหมใดๆบันดาลให้เราดีเราเลวได้นอกจากกายกรรมวจีกรรมของเราเองนะดังนั้นโยมต้องรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องว่าเราจะดีจะเลวอนาคตเราจะดีเลวนั้นขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับกายกรรมกรรมทางกายวจีกรรมกรรมทางวาจาและมโนกรรมกรรมทางใจอย่าไปสร้างเหตุผิดไปวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานกันใหญ่เลยใช่ไหมแล้วก็คิดว่าสิ่งนั้นบันดาลได้แล้วเราก็ไปขอให้เป็นอย่างนี้ขอให้ฉันร่ำรวยขอให้ฉันได้ยศได้ตำแหน่งถูกลอตเตอรี่นะนั่นโน่นนี่เป็นไปได้ไหมพระเจ้าบอกไม่ได้พระเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิดเธอกำลังมีมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดเพราะสิ่งที่บันดาลคือกรรมของโยมเองสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้าโยมถูกพระเจ้าก็ผิดใช่ไหมพระเจ้าพูดผิดทันทีเลยจริงไหมแล้วพระเจ้าพูดผิดได้ไหมไม่ได้พระเจ้าพูดผิดไม่ได้พระเจ้าพูดมาแล้วเนี่ยอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ไม่มีใครติเตียนคำพระเจ้าได้เลยเพราะท่านพูดสัจจะความจริงตลอดดังนั้นขอให้เราพึ่งพาสิ่งที่ถูกต้องและจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมันโยมต้องการน้ำมันแต่เอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทรายได้น้ำมันไหมไม่ได้แต่บุรุษอีกคนหนึ่งต้องการน้ำมันเหมือนกันเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดงาได้น้ำมันไหมได้เพราะเขาสร้างเหตุถูกเห็นไหมโยมอยากเจริญรุ่งเรืองสร้างเหตุถูกรักษาศีลห้านี่ไม่ใช่ไปวิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางได้ไอ้ที่ได้มาเพราะกรรมไม่ใช่เพราะการบนบานศาลกล่าวแล้วพอบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกบางคนก็ไปหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์
ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สวนศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปจนจอมปลวกจนอะไรต่ออะไรนะไปกันพระศาสดาบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้เวลาบางทีโยมขับรถไปเจอต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีมีคนทิ้งสารอะไรไปโยมก็ว่ายกันบีบแตรกันใช่ไหมจำเป็นไหมไม่จำเป็นโยมลองไม่บีบแตรสิจะตายไหมนะวัดไปเลยบอกอ้าววันนี้ตายกันวันนี้ยอมตายเชื่อพระพุทธเจ้านะไม่เอาละเดี๋ยวไอ้เพื่อนข้างๆสะกิดไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันจะมีคำที่แบบแปลกๆมาให้เราหวั่นไหวนะทีนี้ในความเป็นปุถุชนเนี่ยจะหวั่นไหวแต่ถ้าโยมเนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสผิดไม่ได้ไม่งั้นพระเจ้าก็พูดผิดดังนั้นพระองค์เนี่ยไม่ให้พึ่งอะไรเลยไม่พึ่งอะไรบอกกับพระอานนท์ให้พึ่งอะไร พึ่งตนและพึ่งธรรมะนะพระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่อย่าพึ่งอะไรนะนอกจากตนเองและธรรมะโยมอาจจะคิดว่าโอ้โหดิฉันยังเลวอยู่เลยผิดศีลผิดธรรมจะพึ่งตัวเองได้อย่างไรวิธีการพึ่งตนเองของพระศาสดาคือเจริญอานาปานสติโยมรู้ลมหายใจโยมเรื่อยๆนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมการพึ่งตนพึ่งธรรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ซึ่งพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เอาใจมารู้ลมหายใจตรงนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมแล้วเข้าใจไหมนี่ดังนั้นถึงแม้เราจะยังไม่ดีอยู่แต่เราก็พึ่งตัวเราเองได้อานาปานสติพระองค์บอกว่าอานาปานสติบริบูรณ์เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดแปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์องค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์โยมหลุดพ้นได้เลยเพราะยังไงโยมก็ตายถูกต้องไหมทุกคนในห้องนี้ตายหมดนะพวกเราพึ่งพาคุณหมอก็ประคองเราได้พักหนึ่งและพวกเราก็ต้องตายอยู่ดีนะคุณหมอที่ช่วยประคองเราก็ต้องตายตามเราไปอยู่ดีใช่ไหมเพราะนั้นทุกคนเดินไปสู่ความตายหมดนี่ไงแต่ทุกคนเหมือนกำลังงอมืองอเท้าไม่มีใครอยากเอาชนะความตายใช่ไหมองค์ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ไล่มาจนถึงปริญญาตรีโทเอกทำให้เราพ้นจากความตายได้ไหมไม่ได้ต้องตายอยู่ดีแต่องค์ความรู้ของพระศาสดาตรงนี้ใครรู้คนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้นี่อมตะธรรมดังนั้นบุคคลเดียวที่สอนเราเรื่องความไม่ตายคือพระพุทธเจ้าพระองค์สอนเหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตาย
อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยตรัสบอกเหตุเกิดของความตายว่าตายเกิดมาได้ยังไงและนิโรธบอกเหตุดับของความตายความตายจะดับไปได้อย่างไรความตายมีเพราะอะไรโยมเห็นกระดาษนี้ไหมกระดาษนี้เสื่อมได้ไหมเสื่อมได้เสื่อมแล้วหยุดเสื่อมไหมเสื่อมได้เรื่อยๆใช่ไหมเสื่อมได้เรื่อยๆขณะที่มันเสื่อมเรื่อยๆที่สุดหมดไปไหมหมดคือดับหมดหายไปถูกต้องไหมตัวตนของกระดาษเมื่อกี้มีชั่วคราวใช่ไหมชั่วคราวสิ่งชั่วคราวเนี่ยต่างจากรูปเราไหมรูปกายไหมไม่ต่างรูปเราก็มีเกิดใช่ไหมแล้วมีดับใช่ไหมกระดาษนี้เสื่อมได้จนกระทั่งหมดไปความหมดไปของมันเนี่ยมีเพราะอะไรมีเพราะเสื่อมใช่ไหมถ้าไม่เสื่อมจะมีดับไหมถ้าไม่เสื่อมมีดับได้ไหมได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเสื่อมจึงมีดับใช่ไหมเสื่อมมาก่อนดับตามมาใช่ไหมเสื่อมจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือดับใช่ไหมฟังดีๆนะแล้วเสื่อมมีเพราะอะไรโยมเสื่อมมีเพราะอะไรเสื่อมมีเพราะเกิดเดิมมันไม่ใช่กระดาษใช่ไหมมันถูกทำให้มาเป็นกระดาษคือมีกระดาษมีการเกิดขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกระดาษเกิดกระดาษต้องเสื่อมใช่ไหมดังนั้นความเสื่อมมาจากอะไรเกิดถูกต้องไหมถ้าไม่เกิดจะมีเสื่อมไหมไม่มีโยมมีปัญญาแล้วนะเนี่ยนี้เป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสเรียกว่านิพเพธิกะปัญญาใช้ได้เลยเกิดจึงเป็นเหตุของความเสื่อมใช่ไหมพระองค์เรียกเกิดคือธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุใช่ไหมเพราะมีเกิดจึงมีเสื่อมเพราะมีเสื่อมจึงมีดับใช่ไหมตัวตนที่มีขึ้นแล้วหายไปพระองค์เรียกว่าอะไรเรียกด้วยคำเดียวว่าอนัตตาพระองค์บอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงคือเสื่อมเนี่ยสิ่งนั้นเป็นทุกข์คือแตกสลายดังนั้นถ้ากระดาษเนี่ยมันไม่เที่ยงเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนเรื่อยๆที่สุดมันเป็นไงแตกสลายหมดไปไม่มีนิโรธดับสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเห็นนะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจึงเป็นธรรมะที่เป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์เพราะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาและธรรมะที่เป็นทุกข์คือธรรมะที่เป็นอนิจจังใช่ไหมคือเสื่อมและธรรมะที่เป็นอนิจจังคือธรรมะที่มีการเกิดใช่ไหมที่มีการเกิดเสื่อมดับอนัตตาพระองค์บอกว่าถ้ารูปเป็นอัตตาคือเป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวรแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธเข้าใจไหมดังนั้นอนัตตาสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยจะต้องมีทุกขังมีอนิจจังและมีเกิดปรากฏเกิดเสื่อมดับเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นใช่ตัวเราไหมเพราะอะไรพระองค์อธิบายอย่างนี้พระเจ้าถามสาวกว่าเธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นพระเจ้าถามเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกถ้าโยมเห็นคนลากเอากิ่งไม้ไปเผาโยมรู้สึกเจ็บไหมไม่เจ็บพระเจ้าก็ถามง่ายๆว่าเป็นเพราะอะไรทำไมไม่เจ็บโยมลองตอบสิเหมือนกับสาวกไหมก็มันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราใช่ไหมนั่นแหละพระเจ้าเรียกมันว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตาไอ้กิ่งไม้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเรา3อันเนี้ยพระองค์เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะความยึดถือในความเป็นตัวตนเห็นไหมวันนี้พวกเรามาที่เนี่ยเดินมาหรือเปล่านั่งรถมาใช่ไหมใครมารถส่วนตัวบ้างเยอะมารถส่วนตัวใช่ไหม
โยมมารถส่วนตัว ออกไปปุ๊บรถโยมถูกทุบเจ็บไหมเขาทุบโยมหรือเปล่าแต่ทุบของเราเห็นไหมอุปทานเกิดขึ้นไหมทุกเกิดใช่ไหมทุกเพราะอะไรเพราะรถของฉันไอ้เพื่อนเราที่ไม่ใช่รถของเพื่อนทุกไหมไม่ทุกไม่ใช่รถของฉันคนแจ้งความคือใครคือโยมเพราะรถของฉันใช่ไหมเพราะโยมมีฉันทราคะพระองค์บอกฉันทราคะคืออุปทานการที่โยมมีความยึดมั่นว่านี่รถของเราเนี่ยคือโยมกำลังมีฉันทะกับราคะความพอใจและพอใจอย่างยิ่งแต่ถ้ารถคนอื่นไม่เกี่ยวไม่ใช่รถของฉันไม่เดือดร้อนเห็นไหมนี่แหละเราสะพายกระเป๋ามากระเป๋าเราหายทุกไหมทุกเวลาไปเดินห้างตาสัมผัสกระเป๋าพอใจไหมเริ่มพอใจพระเจ้าบอกผัสสะเกิดปั๊บเวทนาเกิดเห็นนะพอใจปุ๊บเนี่ยอะไรเกิดตามมาอยากได้ตัณหาความอยากตามมาใช่ไหมเนี่ยเห็นนะมีในตัวเราไหมมีพระองค์บอกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาจริงไหมจริงเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาจริงไหมจริงโยมกำลังหิวมาเนี่ยได้กลิ่นอาหารมาพอใจไหมเกิดความอยากไหมอยากกินใช่ไหมผัสสะทางจมูกเกิดเวทนาเกิดตัณหาจริงไหมจริงกำลังหิวมาได้กลิ่นอุจจาระมาพอใจไหมอยากกินไหมไม่อยากเห็นไหมทำไมไม่อยากกินน่ะเพราะว่าเกิดเวทนาอันเป็นทุกข์ไม่ชอบดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยมีทั้งรสอร่อยและอาทินวะคือโทษรูปสวยรูปไม่สวยกลิ่นหอมกลิ่นไม่หอมกลิ่นหอมก็เรียกว่ารสอร่อยของรูปรสอร่อยของเสียงกลิ่นเหม็นก็อาทินวะโทษของมันในฝั่งของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เป็นฝั่งน่ารักน่าปรารถนาน่าพอใจนะเป็นที่โยนตาโยนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจพระองค์เรียกมันว่ากามคุณของกามส่วนตัวกามที่แท้จริงเกิดจากอะไรเกิดจากตากระทบรูปที่น่าพอใจแล้วเกิดการปรุงขึ้นแล้วเราพอใจในการปรุงหรือเมื่อกี้กลิ่นกระทบจมูกโยมแล้วโยมก็ปรุงขึ้นถ้าได้กินเนี่ยอร่อยแน่เลยแล้วเราพอใจในการปรุงพระเจ้าบอกนี่แหละคือตัวกามที่แท้จริงพระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นหาใช่กามไม่รูปสวยกลิ่นหอมเสียงเพราะนี่ไม่ใช่กามพระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรเหล่านี้มันก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นพระองค์เรียกมันว่ากามคุณไม่ใช่กามบุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้นแต่ร่างกายเรายังต้องเลี้ยงดูต่อไปใครก็อยากกินของอร่อยใช่ไหมแล้วเราจะไม่กินยังไงเราก็ต้องกินวิธีกินที่ถูกต้องพระเจ้าสอนยังไงข้อเดียวง่ายๆกินที่ถูกต้องทำยังไงโภชเนมัตตัญญุตากินพอดีนะโยมอยากจะกินของอร่อยก็กินไปกินพอดีถูกต้องแต่ถ้าโยมบอกว่าโอ๊ยดิฉันจะขัดเกลากิเลสจะกินแต่ของไม่อร่อยนะแต่กินเกินพอดีก็ผิดอีกดังนั้นวิธีรับประทานหรือการกินง่ายๆก็คือทานพอดีทานพอดีทำยังไงกินพอดีพระเจ้าสอนยังไงเห็นไหมพระเจ้าสอนหมดธรรมะลึกซึ้งปราณีตจนแบบธรรมะแบบชาวบ้านเลยพระองค์บอกว่าเป็นให้เธอเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยเวลากินอย่าอัดจนเต็มกระเพาะถามคุณหมอได้ว่าการมีกระเพาะให้พร่องหน่อยเนี่ย
อาหารจะย่อยง่ายใช่ไหมไม่ใช่อัดจนเต็มเห็นนะพระเจ้าเนี่ยรักษาสุขภาพเราด้วยให้เรามีสุขภาพที่ดีเวลากินเสร็จแล้วพระเจ้าให้ทำอะไรพระองค์ให้ไปเดินจงกรมอาหารจะย่อยง่ายอาพาธจะน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นานเป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลเห็นไหมประโยชน์ในการเดินจงกรมดังนั้นเวลาอิ่มแล้วให้เราเดินออกกำลังกายเวลาเดินเรานักภาวนาเราก็เดินภาวนาไปด้วยเดินรู้ลมหายใจรู้การก้าวเดินแต่ละก้าวได้หมดเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะแล้วเห็นนะนี่การภาวนายากไหมไม่ยากแต่เทวดากามภพเขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยดังนั้นถ้าโยมภาวนาโยมกำลังขยับชั้นเป็นอริยบุคคลแล้วเห็นนะง่ายมากดังนั้นถ้าอยากจะเป็นอริยบุคคลทำง่ายๆคือกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองชื่อว่าเรากำลังเจริญกายคตาสติชื่อว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ชื่อว่าเรากำลังอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงเรากำลังสร้างกรรมดีซึ่งมีอานิสงส์มากมหาศาลทำไมเราจะต้องเป็นอริยบุคคลเราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอเคยสงสัยไหมบอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไมนะเอานิพพานไปทำอะไรมีคนเคยถามอาตมาว่าอาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไรอาตมาก็เลยถามว่าแล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิตอยากได้บ้านพังไหมได้รถมารถพังไหมได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหมตายโยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาครอบครองใช่ไหมพระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐแสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตายที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตายบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์แก่เจ็บตายไหมได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหมหายแหมได้ทรัพย์มาดีค่อยๆบินหนีออกไปอยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหมอยากสำเร็จสมปรารถนาไหมวิธีสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไรต้องไปบนไหมต้องไปบวงสรวงไหมไม่ต้องไปบูชาอะไรไหมไม่ต้องทำอย่างไรพระศาสดาให้ทำ5 อย่างเหตุสำเร็จสมปรารถนาทดลองเลยนะออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทานเหตุสมปรารถนา5 ประการอยากทำไหมอยากสำเร็จไหมเอาไปทำนะ 1. พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทาแปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนของตถาคตเชื่อหรือยังเชื่อเพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม 2. พระองค์บอกให้เรามีศีล 5ศีลสัมปทาชี้ไปที่ศีล 5นะข้อ 3. พระองค์ให้เรามีสุตตะคือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะคำที่ออกจากตถาคตสุตตะนะสุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภุตธรรมเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้ารวมเรียกด้วยคำเดียวว่าสุตตะอันที่ 4พระองค์บอกให้เรามีอะไรมีจาคะจาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออกเรามีมากแล้วเราต้องแบ่งปันแบ่งเพื่ออะไรเพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเราแต่ของเรามีนี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
นี่ก็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรรยาข้าทาสบริวารโอ้โหของเราเต็มเลยใช่ไหมพระเจ้าก็ว่าอ่ะสละออกซะคำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ยแม้คำข้าวคำสุดท้ายที่เราจะกินเนี่ยแต่มีปฏิฆาหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ยเขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้นก่อนบริโภคเนี่ยพระองค์ให้เรารู้จักแบ่งคำข้าวให้เรารู้จักเสียสละก่อนที่เราจะบริโภคนี่เป็นการฝึกการละความตระหนี่อันเป็นมลทินพระองค์ต้องการให้เราละความตระหนี่ซึ่งอานิสงส์ของการละความตระหนี่คือการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ที่ตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอานิสงส์5ประการจะได้การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่นี่คือจาคะสัมปทาข้อที่4ของเหตุสมปรารถนาข้อที่5สุดท้ายคืออะไรปัญญาปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. ละนิวรณ์5อกุศล5ประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับเห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปการเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญาเราทำแค่นี้ลองดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหมและคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหมไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคตและเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเลิกดีมงคลดีตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลยใช่ไหมตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยวตกลงแล้วอะไรเกี่ยวล่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไรตัวเราทำอะไรตัวทำอะไรกุศลหรืออกุศลกุศลสัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมาจำเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหมต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหมไม่ต้องโยมต้องกลับมาทำอะไรกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาศีล5เวลานั้นเลยตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหมอยากออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ทำเลยแต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่นหมอเขาบอกว่าต้องนะเวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมายังเมากันอยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ยดูท่าจะไม่ดีดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีได้เลิกดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเราประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่อันเนี้ยพวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอกต้องช่วยกันอันดับแรกสอนตนเองก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นต่อไปเราต้องช่วยขยายผลเพราะพระธรรมของพระองค์เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลเป็นเอหิปัสสิโกควรเรียกกันเข้ามาดูวันนี้เรามีผู้นำเป็นคุณหมอที่ชวนพวกเราเข้ามาดูในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมอันประเสริฐที่ไม่ประกอบด้วยการเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงตลอดกาลอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้นี่คือความประเสริฐของพระธรรมของศาสดาเรา
ดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมตัวกรรมก็คือตัวอารมณ์ที่เรากำลังคิดกำลังนึกอยู่นั่นเองดังนั้นเวลาคิดนึกเรื่องใดเราต้องคิดนึกเรื่องอะไรเรื่องที่เป็นกุศลใช่ไหมอย่านึกเรื่องอกุศลเวลาอกุศลเกิดขึ้นมาในใจแล้วพระองค์ให้เราทำอย่างไรให้เราเนี่ยใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายามอุโสลหีคือความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเหมือนบุรุษที่กำลังมีไฟไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้าหรือไฟที่กำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะบุรุษนั้นต้องทำอย่างไรต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางเพื่อจะดับไฟนั้นเสียถูกต้องไหมนั่นแหละพวกเราก็เหมือนกันอุปมาฉันใดก็ฉันนั้นเกิดอกุศลในใจแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะอะไรเพราะถ้าร่างกายโยมตายไปในวินาทีนั้นจิตของโยมที่โยมกำลังยึดถืออยู่มันไปตั้งอาศัยในอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่ซึ่งอกุศลนั้นจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยคติภายหน้าของเรากำลังเป็นทุกขติอันตรายไหมอันตรายสัตว์นรกเกิดแล้วอยู่นานทุกข์ทรมานมากพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเหมือนการถูกจองจำอยู่ในนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัยทารุณที่สุดแล้วสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแก่เจ็บตายไหมแก่เจ็บตายสัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหนพระองค์บอกเกิดเป็นสัตว์นรกต่อหรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีทั้งโลกส่วนสัตว์นรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยที่หลุดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้นมีจำนวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอย่างไหนมากกว่ากันทั้งโลกมากกว่าใช่ไหมแต่สัตว์นรกลงไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดามีแค่นี้ที่เหลือเกิดซ้ำส่วนมนุษย์และเทวดานั้นเวลาตายเกิดในสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพีมนุษย์และเทวดาที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือมาเป็นเทวดาซ้ำเนี่ยมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากเห็นไหมดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่โยมจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้เป็นคนดีที่ดีแบบพระพุทธเจ้าบอกดีคือคุมกายวาจาใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาและมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะพระพุทธเจ้านั้นสอนไม่มีผิดเราจะไม่พึ่งองค์ความรู้ของใครในการที่จะเดินสู่หนทางความหลุดพ้นจากความตายนอกจากพระพุทธเจ้าถ้าโยมเป็นผู้ไม่หวั่นไหวอย่างนี้โยมกำลังได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบันดังนั้นโสดาบันมีคุณสมบัติง่ายๆเพียงแค่โยมเนี่ยเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าในองค์พระธรรมที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าพุทธวจนะในองค์พระสงฆ์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบตามพระธรรมและมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือตัวศีลห้าทำแค่นี้ใครมีคุณสมบัตินี้ในตนบุคคลนั้นให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า
เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกขติวินิบาตนรกเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าไม่มีภพที่8ของโสดาบันแย่ที่สุดก็เกิดอีกไม่เกิน7คราวใน7คราวนั้นเทเวจะมนุษย์เสจะเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างปิดประตูอบายนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยไม่ไปเกิดแล้วดังนั้นถ้าโยมแตะโสดาบันก็คือแตะอรหันต์แต่อย่างช้าคือเกิดอีก7ครั้งไม่มีครั้งที่8ความเพียรของโยมไม่เป็นหมันเปล่าไม่สูญเปล่าวันนี้เราทำความเพียรมาเพื่อการทำการงานอาชีพพอเกษียณแล้วหมดไหมหมดไม่มีอะไรได้ทรัพย์มาแล้วก็หายไปแต่ถ้าโยมได้อริยทรัพย์ติดตัวโยมไปตลอดเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมความทุกข์ในชีวิตจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำดังนั้นโสดาบันจึงมีคุณวิเศษตรงนี้คุณวิเศษของโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้านั่นคือเราจะเข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมการเกิดของเรามีจำกัดและโสดาบันเนี่ยเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมไม่ได้มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวจึงบอกว่าโยมต้องทำความดีให้แตะระดับที่เสื่อมไม่ได้นะโยมต้องทำความดีแบบว่าประเภทไม่เสื่อมคืออริยบุคคลขั้นต้นโสดาบันแค่นั้นเองคือโยมวางความเชื่อความเลื่อมใสผิดไปที่ผิดเนี่ยโยมวางทิ้งไปเลยแล้วมาเลื่อมใสและนับถือสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นอาตมาไม่ได้มาแนะนำให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ผิดหรือเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใสพระพุทธเจ้าควรเลื่อมใสไหมพระธรรมของพระองค์ควรเลื่อมใสไหมพระสงฆ์ที่เดินตามพระองค์เป็นอย่างดีควรเลื่อมใสไหมควรดังนั้นอาตมาบอกสอนให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใสไหมใช่พระพุทธเจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไหมไม่เคยมีแต่เมตตาสัตว์โลกพระธรรมของพระองค์ทำความเดือดร้อนให้เราไหมไม่มีใครเคยถูกเอาไปเข้าคุกเพราะการไม่ฆ่าสัตว์ไหมมีใครเคยถูกจับเพราะการไม่ขโมยไหมไอ้คนนี้ไม่ขโมยเอามันไปติดคุกมีไหมมีแต่ว่าไอ้คนนี้ขโมยเอาไปติดคุกใช่ไหมคนนี้ฆ่าเอาไปติดคุกเห็นไหมโยมกำลังมีธรรมะที่ทำให้โยมไม่มีความทุกข์ศีลห้าเห็นนะดังนั้นพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ในชีวิตเราไหมนำความสุขและท่านควรเป็นบุคคลผู้ที่เราเลื่อมใสไหมล่ะควรเรากราบไหว้พระธรรมสอนเราได้ใช่ไหมสอนเราได้ตามบ้านมีบ้านเล็กๆอยู่หัวมุมบ้างไหมมีบ้านน้อยๆมาเรียกบ้านนกไหว้มาหลาย10 ปีเขาเคยสอนอะไรเราไหมไม่เคยเลยนั่งเงียบเลยเนาะจะป่วยจะเจ็บก็ไม่เคยสอนเราใช่ไหมไม่เคยสอนโยมว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหม ไม่แน่ใจใช่ไหมมีเทวดาอยู่ในนั้นไหมถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ในนั้นเนี่ยโยมน่าไปเกิดไหมไปปัดกวาดเช็ดถูมันบ้างไหมไม่เคยเลยสกปรกก็สกปรกนกก็ขี้บางทีแมวก็โดดขึ้นไปขี้ไปปัสสาวะบ้างใช่ไหมเทวดาเนี่ยพระเจ้าบอกเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เขาจะมานั่ง
จับเจ้าอยู่ในนั้นเหรอใช่ไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้โยมเป็นไปไม่ได้นะแล้วเราควรเคารพไหมแต่เย็นนี้กลับไปก็ไหว้เหมือนเดิมอีกเพราะว่าหวั่นไหวหวาดเสียวใช่ไหมลองตัดใจวันนี้ตายเป็นตายไม่ไหว้โยมลองดูซิจะตายไหมโยมว่าโยมตายไหมไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้หรอกเนาะไม่ใช่ตายเพราะการไม่ไหว้แต่ตายเพราะเหตุปัจจัยใช่ไหมแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีปัญญาหน่อยโยมใช่ไหมเทวดาประจำตัวมีไหมถ้าโยมทำบุญสุนทานได้ไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ประจำตัวในกอเนี่ยเครียดไหมเครียดมันจะอาบน้ำจะขี้จะปัสสาวะอะไรก็ต้องตามมันไปตลอดเลยใช่ไหมมันเป็นฐานะที่เป็นไปได้ไหมที่จะต้องมีเทวดามานั่งเฝ้าเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยโยมนะใช่ไหมเนี่ยความเห็นที่ไม่ถูกต้องแบบนี้โยมการแผ่เมตตาที่พระเจ้าบอกเทวดารักษาเนี่ยไม่ใช่เข้ามานั่งประจำตัวเราอยู่นะเขาไม่มีหน้าที่อย่างนั้นแต่เกื้อกูลกันได้นะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงกระทำกาละถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกนี่คืออานิสงส์11ประการของการเจริญเมตตาอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่ามีเทวดามาประจำตัวเราไม่ขนาดนั้นนะแม้ดูเราจะมีอภิสิทธิ์ชนเหลือเกินนะมีเทวดามาเดินตามต้อยคุ้มครองนะเพราะนั้นเทวดามี3อย่างที่ดีกว่ามนุษย์พระองค์ตรัสว่าคือสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ส่วนมนุษย์มีอะไรที่ดีกว่าเทวดามนุษย์มีอะไรที่ดีกว่า3อย่างเหมือนกัน1เป็นผู้มีสติ2มีความกล้าหาญ3มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดดังนั้นเวลาเทวดาเขากำลังจะตายเขาอยากไปเกิดเป็นอะไรโยมเขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ทราบไหมว่ามนุษย์คือสุขติของเทวดาพระพุทธเจ้าเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังเนี่ยเทวดาเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยปังแอบอยู่เนี่ยนะแล้วเวลามีเทวดาอีกคนมาเยี่ยมเนี่ยเทวดาคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาบอกให้เธอไปสู่สุคตินะภิกขุก็เลยงงนะโอ้โหเทวดามันก็หรูแล้วนะใช่ไหมอะไรมันก็เป็นทิพย์เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีอานุภาพใช่ไหมแล้วสุคติของมันคืออะไรอีกล่ะอะไรจะสูงเขาอีกพระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วเทวดาโยมวิ่งไหว้เทวดาใหญ่เลยนะจริงๆแล้วเทวดาเนี่ยไหว้มนุษย์พระเจ้าตรัสไว้อย่างไรเทวดาไหว้มนุษย์ที่มีคุณสมบัติอย่างไรมีศีลท้าวสักกะเทวราชเดินลงมาจากเวชยันตราปราสาทประนมมือไหว้ไปทุกทิศมาตุลีเทพบุตรถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใครไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไหว้อากาศหรือไงเนี่ยไม่มีอะไรเลยเห็นนะท้าวสักกะเวลาไหว้ใครเป็นราชาของเทวดาในชั้นดาวดึงส์จะไหว้ใครอีกไม่เห็นมีอะไรเลยมองไปก็โล่งๆแต่ประนมมือไหว้ไปรอบเลยก็เลยถามว่าท้าวสักกะไหว้ใครท้าวสักกะตอบว่าอะไรตอบลูกน้องตัวเองว่าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ไหว้พระเสขะคืออริยบุคคลขั้นต้นไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้าเห็นไหมเขาต้องมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนไหมไม่ต้องเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมแค่โยมตั้งเจตนานั้นคือกรรมเกิดขึ้นแล้วโยมตั้งเจตนาจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประนมมืออัญชลีหรืออภิวาทไปทางทิศใดตรงนั้นก็คือสำเร็จประโยชน์แล้วเห็นไหมเราไปวิเวกตามป่าเขาระลึกถึงพระพุทธเจ้า
อยากเคารพเราก็กราบด้วยเจตนาเคารพตรงนั้นโยมไปเห็นอ้าวภิกขุรูปนี้กำลังกราบต้นไม้สงสัยจะไหว้ต้นไม้เคารพต้นไม้ละสิไม่ใช่ใช่ไหมหรือกราบไปในที่โล่งๆอ๋อนี่เคารพทิศพระสารีบุตรยังเคยถูกโจทย์ว่าเคารพทิศไม่ใช่เพราะเจตนาท่านกำลังเคารพใครพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนเท้าสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศเท้าสักกะไหว้ใครไหว้พระพุทธเจ้าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมเห็นนะแค่โยมเป็นอุบาสกเป็นผู้ชายดีๆที่ดูแลภรรยาโดยชอบธรรมเทวดาจะไหว้โยมตกลงแล้วเราวิ่งไหว้เทวดากันเนี่ยใครไหว้ใครก็ไม่รู้งงกันไปหมดแล้วนะใช่ไหมดังนั้นถ้าโยมทำตัวดีอยู่ในศีลในธรรมเทวดาไหว้เราเข้าใจไหมวันนี้ให้องค์ความรู้พวกเราไปพวกเราจะได้มีปัญญาแบบพระพุทธเจ้าพระตถาคตบอกว่าการแสดงธรรมเนี่ยที่บริสุทธิ์คือการแสดงธรรมให้คนเข้าใจไม่ใช่แสดงธรรมให้คนศรัทธาพระมหากัสสปะมีการแสดงธรรมเหมือนตถาคตคือแสดงธรรมให้คนเข้าใจดังนั้นการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์คือแสดงธรรมเพื่อให้เขาเข้าใจวันนี้โยมเข้าใจธรรมะไหมเข้าใจไหนใครเข้าใจยกมือหน่อยโอ้โหพรึบทั้งห้องโยมรู้ไหมว่าความที่โยมมีกำลังในการเข้าใจธรรมะของตถาคตนี้เป็นคุณสมบัติของใครเป็นคุณสมบัติของโสดาบัน1 ใน 7 ข้อทิฏฐิอริยาคือทิฏฐิอันเป็นอริยะ7 ข้อข้อที่6ข้อที่7เรียกว่าภละ2 อย่างคือกำลัง2 อย่างกำลังอย่างที่1คือมีความต้องการหรือมีความอยากที่จะฟังธรรมของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่วันนี้โยมเดินทางมาจากที่ไกลบ้างที่ใกล้บ้างเรามาจากหลายๆที่เรามีความเพียรมีกำลังอยากมาฟังพุทธวจนะคำของตถาคตที่สาวกแสดงนี้คือกำลังข้อที่1ภละข้อที่1ภละข้อที่2คือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรมโยมได้ความเข้าใจได้ความชื่นใจปิติใจอันเกิดจากธรรมะของตถาคตนี้เป็นกำลังข้อที่2ของโสดาบันดังนั้นในกำลัง7 ข้อเนี่ยการไม่ทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอย่าทะเลาะกันอย่าทิ่มแทงกันด้วยปากคือหอกพวกเราอาศัยปากเป็นหอกทิ่มคนโน้นทิ่มคนนี้นะวันนี้ในสังคมเรามีสื่อออนไลน์แล้วเราก็ใช้สื่อออนไลน์ของเราทิ่มแทงกันและกันใช่ไหมเขาสำรวจมาเราใช้สื่อออนไลน์ไปในทางอกุศลเนี่ย80 กว่า%นะเห็นไหมดีไหมไม่ดีสังคมวุ่นวายไหมวุ่นวายเห็นนะดังนั้นเราต้องใช้สื่อของเราไปในทางกุศลทางสร้างสรรค์เวลาใช้อกุศลเนี่ยใครได้รับผลก่อนตัวเราเพราะเวลาเราจะพูดอกุศลคิดก่อนไหมคิดขณะที่คิดนั้นคือวิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั้นใช่ไหมวิญญาณไปตั้งในอารมณ์คือเจตนาปฏิทิตาคือเจตนาไปตั้งหรือปรารถนาไปตั้งตรงนั้นเป็นกรรมแล้วเราได้พบใหม่แล้วเราได้กรรมอันเป็นอกุศลแล้วดังนั้นเวลาเราทำอกุศลกับใครคนที่ได้รับก่อนคือตัวเองจำไว้ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเวลาอกุศลเกิดในใจต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะเรากำลังได้พบอันเป็นอบายและผู้ที่จะไปเกิดตรงนั้นคือเราเองเพราะเวลาใครคิดอกุศลโยมไม่ได้คิดอกุศลเพื่อนโยมคิดอกุศลโยมต้องไปเกิดในอบายเหมือนเขาไหมไม่เกี่ยวก็ใครคิดคนนั้นก็รับไปสิจริงไหมคนนั้นคิดโยมได้รับยุติธรรมไหมไม่ยุติธรรมไม่เกี่ยวกันถูกต้องไหม
ทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมใช่ไหมเป็นมโนกรรมใช่ไหมพระองค์บอกมโนกรรมแรงที่สุดเห็นนะทุกครั้งที่เขาคิดคือเขาสร้างกรรมเขาสร้างภพถูกต้องไหมโยมสามารถดึงความคิดของคนข้างๆโยมออกมาได้ไหมไม่ได้มีใครในโลกดึงความคิดของคนอื่นออกมาได้ไหมไม่ได้มีพิธีกรรมใดๆที่จะดึงความคิดของเราให้หมดจากอกุศลได้ไหมไม่ได้ดังนั้นบุคคลใดในโลกจะแก้กรรมหรือทำให้โยมสิ้นกรรมได้ไหมไม่ได้เพราะโยมคิดบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยคือภพใหม่เกิดกรรมเกิดดังนั้นการจะแก้กรรมสิ้นกรรมคนอื่นแก้ให้เราได้ไหมไม่ได้จำไว้ดีๆเพราะเรารู้จักเรื่องของกรรมแล้วว่ากรรมคืออารมณ์ของเรานั่นเองดังนั้นเวลาเราจะแก้กรรมโยมต้องแก้เองถูกต้องไหมอกุศลเกิดขึ้นกับเราต้องทิ้งเองถูกต้องไหมไม่ใช่ให้คนอื่นมาทิ้งแทนเรานะแล้วเราก็ทิ้งแทนคนอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหมแต่สอนได้บอกได้ใช่ไหมบอกให้เขาอยู่กับลมหายใจให้เขาละความเพลินทิ้งอกุศลเห็นโทษของอกุศลนะแล้วเจริญกุศลรู้ลมหายใจเข้าไว้สร้างความดีรักษาศีลห้าดังนั้นวิธีในการแก้กรรมดับกรรมสิ้นกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์8พูดย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาพูดย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนาเหลือ1เดียวคืออานาปานสติดังนั้นถ้าอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมหมดกรรมดับกรรมให้กับตัวเองเจริญอานาปานสติอยู่บ้านทำได้ไหมอยู่ที่ทำงานทำได้ไหมจำเป็นไหมไปวิ่งหาเจ้าพ่อเจ้าแม่คนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจำเป็นไหมจำเป็นต้องประกอบพิธีกรรมใดๆไหมประกอบพิธีอยู่กับบ้านเจริญอานาปานสตินั่งในห้องเงียบๆนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอทั้งหลายจงทำความเพียรเผากิเลสอย่าเป็นผู้ที่เดือดร้อนใจในภายหลังเลยเห็นนะนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายพระผู้มีพระภาคสอนให้เราปรารภความเพียรวันหนึ่งนานไหมให้ทำนานไหมพระเจ้าขอเรานานเท่าไหร่ที่พระองค์ขอให้เราทำลัดนิ้วมือลัดนิ้วมือแค่นั้นเองโยมสละให้ได้ไหมได้ไหมได้นะวันหนึ่งเนี่ยลัดนิ้วมือโยมถ้าจำไม่ได้ก็แย่แล้วนะจากพระสูตรอะไรจากพระสูตรที่พระองค์บอกว่าถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใยถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่1 วันเนี่ย1ลัดนิ้วมือแค่ลัดนิ้วมือและแนะนำให้พวกเราทำวันละกี่เวลา3 เวลาเช้ากลางวันเย็นเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันและเวลาเย็นลัดนิ้วมือเช้าลัดนิ้วมือกลางวันลัดนิ้วมือเย็นสละได้ไหมได้นะขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วชีวิตโยมจะดีขึ้นและเมื่อชีวิตโยมดีแล้วหรือเรารู้แล้วว่าความทุกข์ดับไปได้ช่วยแนะนำคนอื่นด้วยเพราะเขาก็ยังมีความทุกข์ไม่น้อยไปกว่าเราถูกต้องไหมนั่นแหละแนะนำบุคคลที่เขาฟังเราญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักอยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดไปในชีวิตแนะนำคนรอบๆข้างก่อน
คนที่เรารักก่อนแล้วค่อยๆขยายวงออกไปแต่ใครมีเหตุปัจจัยที่จะขยายได้กับคนหมู่มากก็ทำเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านเราเปิดเสียงตามสายในหมู่บ้านได้เราประชุมลูกบ้านได้เราประกาศคำของตถาคตได้คำของพระศาสดาของเราชักชวนมหาชนไปในทางเจริญไม่ใช่ชักชวนไปในทางเสื่อมใช่ไหมมีแต่ความเจริญเข้ามาสู่สังคมทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นสังคมก็เป็นสุขเราก็เป็นสุขเพราะนั้นประเทศชาติก็จะมีแต่สิ่งดีๆถูกต้องไหมนั่นแหละขยายไปเรื่อยๆเชื่อมั่นในบารมีพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ตรัสว่าคำของตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำตถาคตเปิดเผยไปไม่ต้องไปกลัวอย่าไปอายที่จะทำความดีอย่าไปอายที่จะเปิดเผยคำที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงโยมต้องอายที่จะกระทำความไม่ดีอายที่จะพูดไม่ดีนี้ต่างหากที่ควรอายวันนี้สังคมเราไม่ค่อยอายในการพูดมิจฉาวาจาเราไม่อายในการพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแต่เรามาอายในการพูดดีสัมมาวาจาใครพูดดีใครทำดีโอ้ยจะไปเป็นมหาแล้วมั้งเนี่ยจะบวชแล้วมั้งเนี่ยจะไปเป็นชีแล้วมั้งเนี่ยเรากระแนะกระแหนกันเราเบียดเบียนกันด้วยวาจาแทนที่จะส่งเสริมกันสรรเสริญคนทำความดีพูดดีเห็นใครพูดดีต้องสรรเสริญต้องน้อมมาทำส่วนใครยังไม่ดีเราก็ไม่ไปว่าเขาแต่เราจะสรรเลขธรรมคือน้อมเข้ามาในตัวว่าเห็นผู้อื่นทำไม่ดีเราจะไม่ทำอย่างนั้นเห็นผู้นั้นพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นคนอื่นเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นคนอื่นพูดคำหยาบเราจะไม่พูดคำหยาบเห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อเราจะเอาสิ่งนั้นที่เราสัมผัสเห็นมาสอนตัวเราว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกระทบกับใครใช่ไหมไม่ไปเบียดเบียนใครเห็นนะธรรมะนี้พระองค์เรียกสันเลขธรรมธรรมะเป็นเครื่องขูดเกลานี่แม้เธอจะอยู่ในชั้น1 2 3 4พระองค์บอกว่าเธออย่าคิดว่าเธอกำลังอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะยังเธออยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้นแต่ถ้าเธอมาทำสันเลขธรรมเนี่ยเธออยู่ด้วยธรรมะเครื่องขูดเกลาดังนั้นถ้าต้องการขูดเกลากิเลสทำอย่างนี้นะทีนี้ถ้าโยมเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยโยมสอนแค่นี้ง่ายๆท่องทรงจำปฏิจจสุบาทแค่นั้นเองนะสวดสาธยายแค่นี้ไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้วบทเดียวทรงจำให้ได้ให้มั่นคงเพราะเป็นบทอะไรที่พระพุทธเจ้าของเราสาธยายด้วยพระองค์เองศาสดาเราเวลาจะสาธยายธรรมพระองค์สาธยายปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้เหตุเกิดความตายเหตุดับความตายวันนี้ก่อนเลิกเรามาสาธยายปฏิจจสมุปบาทกันสักนิดหนึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อการทรงจำที่มั่นคงและดำรงพระสัทธรรมเอาไว้นะใครมีบทนี้ก็นำขึ้นมาดูได้นะหรือดูบนจอก็ได้นะเดี๋ยวเราสัจฉยะไปพร้อมๆกันอิทะภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปบาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
ดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาภโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวะปัจจยาชาติจึงมีชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทัยโยโหติกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา
เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภวะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวิรุชชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหละชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขกันทัสสะนิโรโธโหติติความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุถ้ามีเวลาก็ให้พวกเรามันเจริญอานาปานสติกันอยู่เรื่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอเป็นกรรมที่เรียกว่าไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเป็นการที่เราสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ดุจห้วงน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับปริมาณของน้ำได้ดังนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสร้างเหตุปัจจัยอันเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมด้วยการมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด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 ในนรกเนี่ยพระศาสดาบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจยังมีอยู่แต่ตาเนี่ยจะเห็นรูปที่ไม่น่าพอใจไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจนะเท่านั้นนะหูก็จะหูยังมีอยู่แต่จะได้ยินเสียงที่ไม่น่าฟังนะไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจนะไม่เป็นที่ยวนตายวนใจหรือเป็นที่อยากจะฟังนะจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันนะก็เราก็เลยบอกว่าในนรกเนี่ยไม่ควรจะมีกามถูกต้องไหมในนรกไม่มีกามภิกขุจากประเทศลาวท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนี้นรกเป็นกามภพไหมมีประเด็นขึ้นมาโยมจะตอบยังไงก็บอกว่าไม่มีกามแล้วเป็นกามภพเหรอเนี่ยอันนี้คือช็อตแรกคิดออกไหมว่าจะถกกันยังไงต่อโหทีเนี้ยยาวเลยนะเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ขึ้น YouTube ให้เราฟังกันว่าหมู่สงฆ์ถกกันเนี่ยแล้วมีแต่พระสูตรเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่
มันก็บันเจิดนะเราจะเห็นว่าแต่ละรูปเนี่ยอาตมาก็ได้เห็นว่าไปคราวนี้ก็ไม่เสียหลายนะเขาทำกันบ้านมาแต่ละคนเนี่ยสั่งสมสุตตะกันมาปุ๊บเนี่ยพูดปุ๊บรู้พูดปุ๊บเข้าใจทุกคนยกพระสูตรทุกคนยกพระสูตรนั่นพระสูตรนี้นะอันเนี้ยมันเรียกว่าประเทืองปัญญามากเลยนะดังนั้นภิกขุจากลาวก็บอกอาจารย์ครับในผังภพภูมินรกเนี่ยมันก็อยู่ในกามภพนะครับแล้วมันไม่มีกามทีนี้เราบอกว่าก็ถกกันหลายเรื่องนะแล้วเราก็มาถกกันตรงที่ว่าต้องตีเรื่องกามเนี่ยไปในเรื่องของกามจริงๆนะว่ากามคืออะไรกามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตรึกตรึกนะดังนั้นในกามที่พระเจ้าแบ่งไปเนี่ยในสกทาคามีที่เราไปเจอกามเพิ่มเติมอีกพระสูตรหนึ่งก็คือกามเลวกามปานกลางกามปราณีตนะหีนากามามัชฌิมากามาแล้วก็ปณีตากามาแล้วก็ไล่กันไปว่าปณีตากามาก็คือกามของเทวดากามภพที่เป็นทิพพากามาเพราะคือสูงสุดของกามแล้วพอขึ้นไปคือพรหมโลกแล้วนะแต่นั้นตรงนี้ก็คือสูงสุดของกามคือทิพพากามาแต่ในพระสูตรนี้ใช้คำว่าปณีตากามากามปราณีตอันนี้ใช้คำว่าทิพพากามาดังนั้นทิพพากามาก็คือปณีตากามานั่นเองเทียบเคียงกันได้ต่ำกว่าทิพพากามาพระองค์ก็บอกว่ามนุสเกหิกาเมหิเป็นกามของมนุษย์ส่วนอันนี้จากปณีตากามาบอกลงมาก็คือมัชฌิมากามากามปานกลางนะดังนั้นกามปานกลางก็เทียบได้กับกามของมนุษย์นะจากนั้นก็คือกามเลวแต่นี้กามเลวเนี่ยพระเจ้าไม่ได้บอกว่าอะไรบ้าง ดังนั้นกามเลวเมื่อไม่ได้บอกว่าอะไรบ้างแต่กามเป็นทิพย์มีคือกามปราณีตกามปานกลางมีคือกามของมนุษย์ดังนั้นกามเลวก็คือคิดต่ำกว่ามนุษย์ลงมาต่ำกว่ามนุษย์จะอยู่ตรงไหนสุดแค่ไหนไม่รู้แต่ต่ำกว่ามนุษย์ต่ำกว่ามนุษย์ก็มีเปรตวิสัยมีเปรตวิสัยมีเดรัจฉานมีสัตว์นรกแต่อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าในนรกเนี่ยไม่มีรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจภาษาทั้ง6ยังมีอยู่เราก็เลยมองว่ากามไม่มีแต่อันนี้ก็ต้องตีไปว่ากามคุณไม่มีไม่ใช่กามท่านี้ก็ถกกันต่อว่าอ้าวแล้วสัตว์นรกเนี่ยคิดเรื่องกามไหมอย่างนี้ทีแรกช็อตแรกก็บอกคิดเหมือนโยมนี่แหละใช่ไหมช็อตแรกก็บอกคิดภิกขุกลุ่มนี้ก็บอกคิดอีกกลุ่มนึงบอกคิดได้ไงครับในเมื่อกามวิตกจะมีได้ต้องมีอัศสาทะของกามจริงไหมโอ้โหนี่แหละมันสนุกตรงนี้แหละโยมมันเป็นเหตุเป็นผลที่เมื่อเรารู้พระสูตรแล้วเนี่ยมันเป็นตรรกะที่เรารู้ตามได้สู้กันนะคนนี้บอกสัตว์นรกก็ต้องคิดเรื่องกามสินะอีกกลุ่มหนึ่งทางปีกซ้ายอาตมาบอกว่าคิดกามได้ไงในเมื่อกามวิตกเนี่ยมันประกอบด้วย3ส่วนนะเพราะมีกรรมธาตุจึงมีกรรมสัญญาเพราะมีกรรมสัญญาจึงมีกรรมสังกัปปะกรรมสังกัปปะนี่แหละคือตัวกามที่แท้จริงถูกต้องไหมนะแล้วเราก็กำลังดูว่ากามวิตกเนี่ยสัตว์นรกมีไหมก็ในเมื่อพระเจ้าบอกว่ารูปที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจไม่มีนะดังนั้นกามคุณไม่มีเมื่อกามคุณไม่มีเนี่ย กามธาตุซึ่งเป็นตัวตั้งต้นนะในฝั่งของรสอร่อยของกามต้องไม่มีถูกต้องไหมเมื่อไม่มีปุ๊บเนี่ยกรรมสัญญามีได้ยังไงเมื่อกรรมสัญญามีไม่ได้กรรมสังกัปปะจะมีได้ยังไงแล้วกรรมวิตกจะมีขึ้นมาได้ยังไงนี่ฝั่งนี้ก็โตมาฝั่งนี้ก็ใช่เห็นไหมเนี่ยความที่คล่องในพระสูตรแล้วก็เชื่อมกันให้ได้แต่ด้วยความที่ทุกคนก็รู้พระสูตรพอคนนี้ยกมางี้ฝั่งนี้ยอมรับถูกต้องใช่นะพอทางนี้แย้งมางี้ใช่กามวิตกมีไม่ได้ดังนั้นสัตว์นรกเนี่ย
คิดไม่ได้คิดเรื่องกามไม่ได้อีกคนบอกว่าอ่ะก็ในเมื่อยมัสสะเนี่ยถามสันนรกท่านหิวไหมนะท่านอยากได้นี่ไหมอยากได้อ้าวก็น่าจะมีกามอีกคนก็แย้งว่าการหิวไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าคนนั้นคิดเรื่องกามนะคือคิดเรื่องของรูปที่น่ารักใคร่น่าปรารถนารสที่น่าพอใจเสียงที่น่าฟังเพราะไม่มีในนั้นสัญญาในนั้นย่อมไม่มีแต่สัญญาอาจจะเช่นว่าตัวกังสลกะมันก็หิวมันก็อยากกินแต่มันกินอะไรมันกินคูดกินมูดมันน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจไหมล่ะแต่มันก็น่าปรารถนาของมันไงเข้าใจไหมดังนั้นตรงนี้ก็ตกไปว่าคำว่าหิวไม่ได้เป็นตัวบอกว่าคุณกำลังคิดเรื่องกามถูกต้องไหมด้วยเหตุด้วยผลนะดังนั้นเวลาเราแย้งเนี่ยเราต้องแย้งโดยพระสูตรไม่ใช่คุณมานั่งคิดเองอย่างเงี้ยมันสนุกโยมอย่างเงี้ยมันบันเจิดมันประเทืองปัญญาภิกขุรุ่นยกพระสูตรนี้มายกพระสูตรนี้มายกพระสูตรนี้มาเราก็เห็นว่าท่านทำกันบ้านไงถูกต้องไหมอันนี้คือเห็นว่าแต่ละท่านที่มาประชุมกันมั่วสุมกันเนี่ยใส่ใจเราถึงบอกเนี่ยการประชุมกันต้องถกกันในคำของพระศาสดาเราจะไม่ยกคำของนั้นคนนี้ที่ไม่ใช่คำของตถาคตดังนั้นทุกคนต้องมีสุตตะมานะพอยกมาอย่างนี้ปุ๊บเรื่องหิวตกไปเรื่องการที่ยมัสสะถามสันนรกตกไปนะ ดังนั้นก็เท่ากับว่ากามวิตกเนี่ยไม่ควรมีเพราะไม่มีตั้งแต่ตัวธาตุที่เป็นตัวตั้งต้นนะกามสังกัปปะจะมีขึ้นมาได้อย่างไรถ้ากามสัญญาไม่มีกามสัญญาอาศัยกามธาตุกามสัญญาจะมีได้อย่างไรถ้ากามธาตุที่เป็นธาตุอันเป็นรสอร่อยไม่มีในนรกถูกต้องไหมอันนี้ถูกนะมีใครแย้งไหมไม่มีนะทีนี้ก็มาต่อกันว่าเพื่อจะตอบตรงนี้ได้ว่าแล้วนรกเป็นกามภพไหมเราก็เลยตอบได้เพราะว่าในส่วนของกามเนี่ยนะหรือในส่วนของธาตุเนี่ยมันจะมีสองเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนว่ากามภพก็คือกามธาตุหรือหีนากามาคือธาตุอันสามพูดได้สามอย่างหีนากามากามธาตุกามภพนี่นะดังนั้นการเป็นธาตุอันสามเนี่ยนะการเป็นธาตุอันสามหรือว่าตัวดินน้ำไฟลมเนี่ยมันก็จะมีอะไรมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นรสอร่อยและเป็นส่วนของโทษคืออัสสาทะและอาทีนวะนั่นคือนรกเนี่ยไม่มีธาตุในส่วนของอัสสาทะตามที่พระเจ้าตรัสตรงๆอยู่แล้วดังนั้นเมื่อไม่มีในส่วนนี้กามสัญญากามสังกัปปะก็เลยมีต่อไม่ได้กามวิตกของสัตว์นรกจึงมีไม่ได้นะแต่ถามว่าเป็นกามภพไหมเป็นกามภพเพราะมีในส่วนนี้คืออาทินวะของกามเข้าใจไหมส่วนนี้ที่เป็นตัวยืนยันว่านี้ยังคงเป็นกามภพจบได้ไม่มีข้อขัดแย้งเห็นไหมโอ้โหก็จะลงตัวกันเล่นเป็นชั่วโมงเหมือนกันอันนี้ยกอันนี้ยกอันนี้กว่าจะเพราะมันต้องคิดในขณะนั้นมันเป็นโจทย์ที่เราไม่เจอมาก่อนไงใช่ไหมจากภิกขุจากประเทศลาวรูปหนึ่งนะยกขึ้นมาว่าถ้าในนรกไม่มีกามแล้วนรกเป็นกามภพหรือไม่ถ้าไม่ใช่กามภพแล้วนรกเป็นอะไรภพอะไรในเมื่อภพมีแค่สามนี่โอ้โหมันท้าทายมาก นะอันนี้คือประเด็นใหญ่อันหนึ่งที่เราได้มาจากการประชุมกันในครั้งนี้อาทินวะของกามก็จะจบแค่นี้เพราะว่าในธาตุเนี่ยมันจะมีเป็นสองส่วนอยู่แล้วที่พระเจ้าเนี่ยให้รู้อัสสาทะรู้อาทินวะแล้วก็รู้นิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นรู้สามอย่างนี้จบหลุดพ้นได้นะหรือว่ารู้จากตัวมันเหตุเกิดความดับวิธีดับนะรู้สามลักษณะสี่อาการก็คือเจ็ดแบบนะเป็นเกพลีได้นะเป็นอุดมบุรุษได้อย่างนี้นะอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่
ที่เราควรจะทราบนะดังนั้นกามภพก็หรือกามธาตุหรือธาตุอันซามเนี่ยมันก็เลยถือว่าเขายังเป็นส่วนธาตุดินน้ำไฟลมอยู่นะยังเป็นส่วนของธาตุอันซามอยู่อย่างนี้แล้วก็เป็นส่วนของอาทินวะของกามนะเป็นอย่างนี้ในส่วนอัสสาทะไม่มีนะเป็นส่วนของอาทินวะดังนั้นก็ยังจัดเป็นกามภพแต่ไม่มีกามอารมณ์แบบลักษณะกังสลกะหรือเราเห็นสุนัขที่กำลังกินอุจจาระอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะสุนัขหิวไหมหิวจะกินอะไรกินอุจจาระอร่อยกินโอ้โหกินใหญ่เลยแต่มนุษย์เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะเนี่ย แล้วก็อันอื่นก็คุยเรื่องอตมยตาเป็นยังไงภิกขุรูปนี้ก็ถามเรื่องอตมยตาก็ตีกรอบให้ก็ไล่ตั้งแต่สลายนะวิพังไปนะว่าแบ่งใน6อายตนะ1อายตนะของทุกคนเนี่ยนะจะมี3เมื่อสัมผัสแล้วเนี่ยจะมีสุขใจโสมนัสมีโทมนัสคือทุกข์ใจมีอุเบกขาคือเฉยๆนะนี่คือตอน1อายตนะ6อายตนะก็6 38นะ18อันเนี่ยพระองค์เรียกว่ามโนปวิจารมโนก็คือใจปะคือทั่วถึงนะวิจารก็คือไตรตรองหรือท่องเที่ยวใจเนี่ยไตรตรองหรือท่องเที่ยวไปในผืนนาเนี่ยอย่างทั่วถึงทีนี้มันจะเกิดเป็นสุขใจทุกข์ใจหรือเฉยๆเพราะอะไรเพราะว่าธาตุที่มันไตรตรองเนี่ยเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของสมนัสหรือถ้าเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของโทมนัสหรือเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของอุเบกขาถ้าเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของสมนัสจะเกิดขึ้นแก่สัตว์นะผู้มีสัมผัสตรงนี้นี่นะเพราะใจหรือวิญญาณเข้าไปปฏิทิตังในธาตุนั้นนะโดยธาตุถ้าแบ่ง3ระดับก็จะมีธาตุเลวธาตุปานกลางธาตุประณีตถ้าการไปปฏิทิตังแบ่งเป็น4ธาตุก็จะเป็นรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุนี่คือที่ตั้งของวิญญาณไปปฏิทิตังวิญญาณปรากฏคือจิตเกิดนะหรือจิตเกิดเมื่อวิญญาณปรากฏนะพระเจ้าให้รู้จักวิญญาณรู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับของวิญญาณรู้จักวิธีดับ4อย่างนะดังนั้นก็จิตก็เหมือนกันเมื่อวิญญาณปรากฏคือจิตเกิดเราก็ต้องรู้จักเหตุเกิดของรู้จักจิตเหตุเกิดของจิตความดับของจิตและวิธีดับจิตนะการรู้ตรงนี้เพื่ออะไรรู้เพื่อว่าให้รู้ว่าจิตมโนหรือวิญญาณนั้นเนี่ยมันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่ผู้ที่เวียนว่ายไปในสังสารวัฏดังนั้นวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีวิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตตานังนะสัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดนะเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้ง4นะสัตว์จึงเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏดังนั้นพระเจ้าของเราไม่เคยตรัสว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะอย่าไปกล่าวบทพยัญชนะนี้เป็นบทพยัญชนะที่ถูกกล่าวโดยผู้ไม่รู้นะผู้สำคัญผิดคิดว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณคิดว่าวิญญาณเป็นชีวิตนะไปเกิดในภพนั้นไปเกิดในภพนี้แต่มันเป็นวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกต่างหากวิญญาณนี้ถูกยึดครองโดยสัตตานังกำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหานะกำลังมีความพอใจมีความกำหนัดมีความเพลินมีตัณหาในวิญญาณก็เลยเข้ามายึดถือครองสำคัญผิดว่าวิญญาณเป็นตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนมีในวิญญาณ
พอการพูดครั้งต่อไปก็เลยพูดว่าวิญญาณละทีนี้นะแต่อย่าลืมว่าวิญญาณเนี่ยถูกยึดถือโดยสัตว์นั่นเองนะตรงนี้พระองค์จึงเรียกว่ามโนปวิจาร18ในมโนปวิจาร18เนี่ยทั้ง6อายตนะบุคคลเนี่ยย่อมจะมีอยู่2แบบคือพวกที่เคยสดับกับไม่เคยสดับนะดังนั้นพวกไม่เคยสดับเวลาโสมนัสคือสุขใจทางไปก็แบบหนึ่งเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกพวกเคยสดับเวลาได้โสมนัสก็มีทางไปอีกแบบหนึ่งนะก็จะเห็นว่าสุขนั้นไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความดับไปเป็นธรรมดาก็จะเข้าวัดฟังธรรมนะนั่งสมาธิภาวนานะไม่ได้เพลิดเพลินคนที่มีโทมนัสคือความทุกข์ใจไม่ได้สดับก็มีทางไปแบบหนึ่งไปกินเหล้าเมายาก็ดื่มยาพิษฆ่าตัวตายโดดตึกอะไรก็ว่าไปนะทุบอกล่ำไห้ร้องไห้คร่ำครวญถึงความหลงไหลมีสติฟั่นเฟือนคนได้สดับก็มีทางไปแบบหนึ่งนะเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรามีความจางคลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะเข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธินะดังนั้นทางไปของ2บุคคลนี้ไม่เท่ากันคนได้อุเบกขาก็ต่างกันคนได้อุเบกขาไม่ได้สดับก็เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกกับอุเบกขาคุยฟุ้งนะอวดตนนะหรือว่าจมอยู่ในสมาธิได้แต่นั่งได้อยู่แต่ไม่มีไหวพริบปฏิภาณไม่เห็นความไม่เที่ยงไม่เห็นสัจจะความจริงของสมาธิว่ามีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดาส่วนคนได้สดับนั่งเหมือนกันจริง2คนนี้นั่งเหมือนกันแต่มองเห็นอยู่ซึ่งอาทินวะของสมาธิว่าสมาธิไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็จะดับไปหรือได้สมาธิแล้วก็เฝ้าดูให้เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5หรือขันธ์ทั้ง4ในสมาธินั้นๆนี่คือทางไปของศาสตร์2พวกนี้ก็ต่างกันดังนั้นในมโนปวิจารของ1อายตนะที่มี3แบบคือสุขใจทุกข์ใจและอุเบกขาเฉยๆเนี่ยก็จะมีอย่างละ1อายตนะจึงมี6 อายตนะก็มี36แบบ36ทางพระองค์จึงเรียกว่าสัตตบท36ทางไปของสัตว์36แบบนะพวกได้สุขก็แบบหนึ่งทุกข์ก็แบบหนึ่งอุเบกขาก็แบบหนึ่งนะสุขแล้วไม่ได้สดับก็เป็นสุขอาศัยเย่าเรือนสุขแล้วได้สดับก็เรียกว่าเป็นเนกขัมมะหลีกออกจากเย่าเรือนหรือว่าโสมนัสอันอาศัยเนกขัมมะคนได้ทุกข์ใจคือโทมนัสไม่ได้สดับก็เรียกว่าโทมนัสอาศัยเย่าเรือนโทมนัสที่ได้สดับก็เรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะคนได้อุเบกขาเมื่อมโนปวิจารในธาตุอย่างทั่วถึงรู้ว่าธาตุนี้อันเป็นธาตุของอุเบกขาเกิดขึ้นนะแล้วไม่ได้สดับนะก็เรียกว่าอุเบกขาอาศัยเย่าเรือนส่วนอุเบกขาที่ได้สดับเห็นตามความเป็นจริงก็เรียกว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะนะนี่คือทางไป6แบบของสัตว์ดังนั้นเมื่อเรามีสัมผัส6อายตนะเราจึงมี36อาการพระองค์จึงเรียกสัตตบท36บทบัทธะก็คือทางไปสัตตะทางไปของสัตว์36ในทางไปของสัตว์36แบบนี้พระองค์ให้อาศัยสุขใจทุกข์ใจหรืออุเบกขาก็ตาม
ที่ได้สดับมาละตัวที่ไม่ได้สดับนะแต่นั้นเวลาเราสุขใจขึ้นมาเราเอาสุขใจที่เราได้สดับคือเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยมาละสุขใจที่ไม่ได้สดับนะแต่ก่อนเราไม่เคยสดับเราเพลิดเพลินเดี๋ยวนี้เราได้สดับละเรารู้ละเราก็มาสอนตัวเราเองว่าสุขที่ได้รับมาเนี่ยสมนัสสุขใจเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงนะมีความจางคลายมีความดับไปเป็นธรรมดาสุขใจอันอาศัยเย่าเรือนก็จะดับไปนะทุกข์ใจที่อาศัยเย่าเรือนก็จะดับไปถ้าได้อุเบกขาที่อาศัยเย่าเรือนก็จะดับไปดังนั้นก็จะเหลือสมนัสที่อาศัยเนคขัมมะโทมนัสที่อาศัยเนคขัมมะและอุเบกขาที่อาศัยเนคขัมมะนะเหลือ3อารมณ์นี้เป็นอารมณ์ที่ได้สดับแล้วทั้งสิ้นดังนั้นคนคนนี้สัมผัสกระทบแล้วก็ยังมีสุขใจมีทุกข์ใจมีอุเบกขาอยู่แต่เป็นสุขใจทุกข์ใจและอุเบกขาที่ได้สดับมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ลดอารมณ์มันลงไปสิอย่าให้มันหลายอารมณ์พระผู้มีพระภาคก็เลยให้เอาสุขใจมาละทุกข์ใจสุขใจที่ได้สดับคือสุขใจที่สมนัสที่อาศัยเนคขัมมะมาละโทมนัสทุกข์ใจที่อาศัยเนคขัมมะเพราะคนเราไม่ต้องการความทุกข์จริงไหมดังนั้นโทมนัสควรจะละไหมควรละมันซะความทุกข์ไปเก็บไว้ทำอะไรถูกต้องไหมแล้วเอาอะไรมาละทุกข์ใจพระองค์บอกให้เอาสุขใจมาละทุกข์ใจแต่นั้นความสุขใจในส่วนนี้เลี้ยงไว้ได้นะแต่เป็นสุขใจที่เห็นตามความเป็นจริงแล้วนะเช่นเราได้ปิติเราได้สุขอันเกิดจากเนคขัมมะเราเลี้ยงไว้ได้เรานั่งสมาธิเราได้ปิติได้สุขเก็บไว้เพื่อมาละทุกข์ยามใดที่เรามีทุกข์จากสัมผัสขึ้นมาเราก็เข้าสมาธิเอาปิติเอาสุขมาก็เท่ากับเป็นสมนัสอาศัยเนคขัมมะละโทมนัสอันอาศัยเนคขัมมะโทมนัสที่อาศัยเนคขัมมะก็หมดไปความทุกข์เราก็หมดไปดับไปเราจะเหลืออะไร2อันสมนัสอาศัยเนคขัมมะกับอุเบกขาอาศัยเนคขัมมะอะไรปราณีตกว่ากันอุเบกขาก็ต้องปราณีตกว่าสุขใจถูกต้องไหมอุเบกขาความเฉยทางใจต้องปราณีตกว่านะเมื่อเหลือ2อันนี้แล้วได้สดับทั้งคู่นะอุเบกขาก็อาศัยเนคขัมมะสมนัสก็อาศัยเนคขัมมะภายใต้การได้สดับอุเบกขาย่อมปราณีตกว่านะเราก็เอาอุเบกขามาละสมนัสอาศัยเนคขัมมะดังนั้นแม้จะมีความสุขใจเกิดจากปิติสุขก็ตามนะก็ยังเป็นสิ่งที่จางคลายและดับไปได้เป็นธรรมดาดังนั้นสิ่งนี้ก็วางนะเหลืออะไรเหลืออุเบกขาอันอาศัยเนคขัมมะถูกต้องไหมเพราะเราฝึกเอาตัวนี้มาละตัวนี้เรื่อยๆเอาตัวนี้มาละตัวนี้ทำยังไงคือเวลาโยมได้โสมนัสอาศัยเนคขัมมะโยมก็พยายามกลับมาเฉยๆดังนั้นพอต่อไปเราได้ปิติได้สุขเกิดจากสมาธิเราก็ทิ้งไปแล้วอยู่อุเบกขาซะแรกเราจะเสียดายต่อไปเราจะไม่เสียดายเพราะเรารู้ว่าปิติก็ไม่เที่ยงแรกเราจะแข่งกันได้ปิติแล้วก็อวดกันผมได้ปิติตลอดเลยครับนะผมได้สุขอันเกิดจากสมาธิตลอดเลยครับพอเราได้สัก1,000 ครั้ง10,000 ครั้งแสนครั้งแล้วโยมเห็นตามความเป็นจริงโยมก็จะเริ่มมีนิพพิทาเบื่อหน่าย
มีวิราคะคลายความพอใจแต่ถ้าโยมไม่เห็นโทษการเกิดดับโยมไม่เกิดนิพพิทานะอย่าลืมนะไม่เบื่อโยมจะไม่เบื่อดังนั้นโยมต้องเห็นปิติเกิดดับเห็นสุขนี้เกิดดับด้วยมันเป็นนิรามิตสุขสุขที่ไม่อิงอามิตรนะก็จริงแต่ก็ยังมีความเกิดขึ้นมีความดับไปเป็นธรรมดายังไม่ใช่นิพพานยังเป็นสังคตาธาตุเป็นสังคตธรรมนะเป็นสังคตธาตุเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้มีความเกิดความเสื่อมความดับนะจากนั้นเมื่อเราละได้แล้วเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะเหลืออุเบกขาที่อาศัยเนคขัมมะนะพอมาถึงตรงนี้พระผู้มีพระภาคก็เริ่มลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นว่าอุเบกขาที่อาศัยเนคขัมมะเนี่ยนะมันถูกแบ่งเป็นสองอีกนะว่าเป็นอุเบกขาที่เป็นประเภทต่างกันอารมณ์ต่างกันนะกับอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันถูกแบ่งเป็นสองอีกนะทวนย้อนกลับไปนะว่าอุเบกขาที่อาศัยเนคขัมมะคือการที่ผู้นั้นได้สดับเมื่อได้อุเบกขาแล้วได้สดับจะขยับชั้นจากอุเบกขาเนื่องด้วยเย่าเรือนมาเป็นอุเบกขาอาศัยเนคขัมมะจากนั้นพระองค์ก็แตกอุเบกขาอาศัยเนคขัมมะออกเป็นสองคือเป็นอุเบกขาที่เป็นประเภทต่างกันอารมณ์ต่างกันแล้วก็อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันจากนั้นพระองค์ก็ขยายความอุเบกขาทั้งสองอันนี้ว่าประเภทต่างคืออะไรประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันคืออะไรอุเบกขาที่เป็นประเภทต่างอารมณ์ต่างพระองค์ก็บอกคืออุเบกขาอันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์แล้วเกิดอุเบกขาซึ่งพวกนี้คือได้สดับนะได้สดับนะเกิดอุเบกขาพวกเนี้ยอารมณ์ต่างคืออะไรนะมันไปทางเอาประเภทต่างก่อนประเภทต่างก็คือไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันคือกามธาตุส่วนใจเนี่ยมันคือรูปธาตุนะดังนั้นมันคนละผืนนาดังนั้นผืนนาสองอันคือประเภทต่างอารมณ์ต่างก็คือมันเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจนะอาศัยรูปเป็นอารมณ์นะอาศัยแต่ละอันเป็นอารมณ์นะดังนั้นนี่คือลักษณะของประเภทต่างและอารมณ์ต่างส่วนตัวประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันนะพระองค์บอกว่ามันคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะพวกนี้คืออรูปสัญญาสี่อรูปสัญญาสี่คืออรูปธาตุเหมือนกันทั้งหมดหนึ่งเดียวคืออรูปธาตุหรืออรูปภพนะมันเป็นธาตุปราณีตนะเป็นธาตุปราณีตดังนั้นทั้งสี่สมาธินี้จึงเป็นประเภทเดียวกันคืออยู่ในธาตุปราณีตเหมือนกันเมื่อกี้ประเภทต่างมันคืออยู่สองธาตุเห็นไหมมันเป็นธาตุเลวกับธาตุปานกลางมันจึงเรียกว่าเป็นประเภทต่างนะแล้วอารมณ์ต่างคือมันมีทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายและทั้งใจนะแต่อันนี้ประเภทเดียวกันนะเป็นอรูปธาตุนะและอารมณ์เดียวกันนะไม่ต่างกันเป็นอรูปภพนะดังนั้นอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาพระองค์จึงเรียกว่าเป็นอุเบกขาอาศัยเนคขัมมะที่เป็นประเภทเดียวกันและอารมณ์เดียวกันอรูปกับรูปและกามธาตุอันไหนปราณีตกว่ากันอรูปปราณีตกว่านะพระองค์จึงให้เอาอารมณ์ที่ปราณีตเนี่ยมาละอารมณ์ที่หยาบถูกต้องไหมภพมีสาม
กามภพรูปภพอรูปภพแล้วนิพพานคนนี้ทิ้งกามภพได้ทิ้งรูปภพได้เหลืออรูปภพอีกนิดเดียวถึงนิพพาน3 อันเป็นผืนนาขวางนิพพานมีนิดเดียวคือแสงที่พุ่งเข้ามาหาฉากหรือเมล็ดพืชที่ปลิวตกลงมาบนผืนนาแล้วถึงจะเป็นอสังคตาธาตุก้อนนี้เป็นสังคตาธาตุนะคนนี้หนีจากหรือละทิ้งกามธาตุนะรูปธาตุนะมาถึงอรูปธาตุได้แล้วแล้วก็ยังมีเศษคือส่วนของลำแสงนะดังนั้นเมื่อเข้ามาถึงอรูปธาตุและพระองค์แบ่งอรูปธาตุเป็น2พระองค์ก็ให้เอาอุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันเนี่ยมาละอุเบกขาประเภทต่างอารมณ์ต่างเพราะอันนี้ปราณีตกว่าตัวอรูปปราณีตกว่าเมื่อเอาตัวอรูปมาละตัวกามธาตุและอรูปธาตุรูปธาตุนะ2 อันนี้ก็ดับ2 ภพดับกามภพดับรูปภพดับเหลืออรูปภพอรูปภพเป็นนิพพานหรือยังยังมีอรูปภพได้ก็เพราะมีวิญญาณมาปฏิทิตังถูกต้องไหมนะดังนั้นก็จะมี2 ส่วนที่สัตว์ยังยึดอยู่คือยึดส่วนของลำแสงและยึดของผืนนาถูกต้องไหมคนนี้กำลังได้ตรงนี้วิญญาณปฏิทิตังในอากาสานะในตัวนี้มีอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญานะเขาได้ตัวนี้ดังนั้นวิญญาณยังปฏิทิตังในธาตุปราณีตใช่ไหมแล้วเขากำลังสำคัญมั่นหมายว่าธาตุปราณีตเนี่ยของเราใช่ไหมการปล่อยก็คือต้องปล่อยว่าธาตุปราณีตเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราถูกต้องไหมซึ่งพระผู้มีพระภาคบอกว่าให้เธออาศัยอตัมมยตาเพื่อละตรงนี้ดังนั้นอตัมมยตาจึงเป็นเครื่องมือที่ใช้ละผืนนาปราณีตถูกต้องไหมทีละสเต็ปนะพอพระเจ้าจะพูดทีละสเต็ปอาศัยทำนี้ละทำนี้อาศัยทำนี้ละทำนี้มาแบบละเอียดเลยใช่ไหมตั้งแต่ตาหูจมูกลิ้นกายนะดังนั้นพอมาถึงตรงนี้เราก็จะเข้าใจได้แล้วว่าอตัมมยตานั้นเป็นมรรควิธีที่พระผู้มีพระภาคสอนเพื่อให้ใช้ละผืนนาปราณีตตรงๆไม่มีอะไรอ้อมค้อมนะเมื่อพระองค์สอนตรงนี้แล้วเนี่ยพระองค์บอกหรือยังว่าคนนั้นเป็นอรหันต์ขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้วยังนะยังไม่ได้บอกตรงนั้นพระองค์ก็บอกว่าอริยะนั้นเนี่ยควรเสพอะไรให้เสพตโยสติปัฏฐานาให้เสพตโยสติปัฏฐานาต่อแล้วเธอถึงจะเป็นสัทธาหรือสัตถุคือผู้สอนที่ควรเพื่อการสอนคณะนะสอนอตัมมยตาแล้วนะเพื่อละผืนนาปราณีตนะสมมติพอเราละได้แล้วเท่ากับว่าต้องมาเดินมรรคที่พระองค์บอกว่าให้เธอเสพอันนี้ต่อตโยสติปัฏฐานาสติปัฏฐาน3นะสติปัฏฐาน3เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเธอได้ผืนนาปราณีตนั่นคือเธอละรูปได้แล้วเมื่อละรูปได้แล้วข้อ1ของสติปัฏฐาน4คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะรูปละไปแล้วเหลือแต่อรูปนะดังนั้นเวทนาเป็นรูปไหมไม่สัญญาสังขารไม่นั่นคือเสพสติปัฏฐาน3คือเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมทำแค่3ข้อใน3ข้อนี้จะลงเป็นรูปธรรมได้อย่างไรนะแบบหนึ่งที่พระเจ้าเคยสอนในมรรควิธีอื่นก็คือเมื่อเธอได้อากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาแล้วเนี่ยให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืม11ประการนี่คือมาตรฐานที่เราเคยทราบอยู่แล้ว
แต่ในมุมนี้นะพระองค์ให้ใช้ตโยสติปัฏฐานานะสติปัฏฐานสามแล้วพระองค์แตกสติปัฏฐานสามเนี่ยออกมาในลักษณะที่เป็นรูปธรรมรูปธรรมก็คือสิ่งที่เราสัมผัสอยู่ในชีวิตประจำวันว่าเราจะเจออะไรเราจะเจออะไรเราจะเจอหนึ่งสอนแล้วเขาไม่ฟังสองสอนแล้วเขาไม่ฟังและฟังสามสอนแล้วเขาฟังอย่างเดียวไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงนะนี้คือสามสิ่งที่ผู้ที่ใช้อตัมมยตาแล้วจะเจอนะคือต้องละต่อนะเราก็มาพิจารณาอีกเมื่ออตัมมยตาใช้ละผืนนาปราณีตดังนั้นในส่วนของลำแสงนั่นคือยังไม่หมดเพราะพระองค์เมื่อสอนอตัมมยตาแล้วสอนตโยสติปัฏฐานาต่อดังนั้นเมื่อละผืนนาปราณีตแล้วมีส่วนของลำแสงขั้นเราก็ต้องมองว่าตโยสติปัฏฐานานี้เพื่อละส่วนของลำแสงแล้วแตกตโยสติปัฏฐานานี้มาในแบบของรูปธรรมนะที่ว่าลักษณะการใช้ชีวิตเธอจะเจออะไรไม่เหมือนการสอนอีกแบบหนึ่งที่สอนให้เวลาเข้าสมาธิแล้วเธอตามเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโลกเป็นหัวฝีเป็นลูกศรอันนี้ก็คือนั่งสมาธิอยู่ถูกต้องไหมอากาสาวิญญาอากินแล้วก็เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วก็ดูการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ใช่ไหมตรงนี้ไม่ต้องออกมาสัมผัสกับโลกใช่ไหมแต่อีกคนหนึ่งนี่ออกมาสัมผัสโลกเข้าสมาธิได้อรูปสัญญาใช้อตัมมยตาเพื่อละว่าผืนนาเนี่ยก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราแต่ยังเหลือเศษนิดนึงยังไม่หลุดทำยังไงกิเลสที่เขาจะเจอที่เขาต้องต่อสู้ต่อคืออะไรก็คือเมื่อเขาบอกไปแล้วผู้ฟังนั้นไม่ฟังด้วยดีไม่งิ้วหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนไปเสียเนี่ยนะ พระศาสดาบอกในกรณีนี้ตถาคตย่อมตั้งสติสัมปชัญญะแสดงว่าพระเจ้าก็เจอจริงไหมพระเจ้าก็เจอสอนไปแล้วไม่ฟังเรามองลึกเข้าไปอีกไม่ใช่ว่าแต่ว่านั่งสอนกันอย่างนี้แล้วไม่ฟังนั่นคือการใช้ชีวิตตลอดนะเช่นว่าโยมไปไหนก็ตามตรงนี้อย่านั่งนะตรงนี้อย่าไปเราจะไปทางขวาเธอจะไปทางซ้ายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของการฟังไม่ฟังหมดเลยจริงไหมอย่างพระเจ้าเดินไปกับสาวกตถาคตจะไปทางขวาสาวกบอกข้าพระองค์จะไปทางซ้ายอย่างเงี้ยเหมือนกันไหมหลักการเดียวกันไหมคือพูดแล้วไม่ฟังไงจะใช้ความเห็นตัวเองครั้งแรกก็ไม่เป็นไรพระเจ้าก็ย้ำครั้งที่สองย้ำครั้งที่สองนี่ต้องรู้ตัวแล้วนะแต่สาวกก็ไม่รู้ตัวข้าพระองค์ก็ยังไปทางซ้ายพระเจ้าก็ย้ำครั้งที่สามตถาคตจะไปทางขวาสาวกก็เลยบอกอันนี้บาทจีวรของพระเจ้าเอาไปเองแล้วกันโอ้โหนะเห็นไหมแยกกันแล้วกันพอแยกแล้วใครเจ็บตัวสาวกเจ็บตัวพอไปถึงปลายทางพระเจ้าไปรอตั้งนานสาวกเพิ่งมาทำไมเพิ่งมาล่ะเป็นอะไรเขียวน่วมทั้งตัวเลยนะถูกโจรทุบตีเกือบตายก็บอกแล้วให้มาทางขวาไอ้นี่ก็จะลั้นไปทางซ้ายท่านก็ไม่อยากบอกเหตุผลแล้วนะดูซิว่าจะเป็นผู้ว่าง่ายไหมบอกขวาก็ขวาก็แค่นั้นนะผู้ว่าง่ายเขาก็จะไปขวาเลยใช่ไหมนะอันนี้บอกจะมาซ้ายก็ไม่บอกเหตุผลอะไรหรอกนะไม่ต้องรู้เยอะบอกงั้นตถาคตยังขวาต่อนะเขาก็จะซ้ายต่อเหมือนกันเห็นไหมอันนี้เริ่มว่ายากแล้วหลักการเดียวกันเราคิดว่าตรงเนี้ยก็คือสอนแล้วไม่ฟังเหมือนกันเท่ากับว่าพระเจ้าก็ต้องใช้สติปัฏฐาน3ใช่ไหม
ในกรณีนี้ตถาคตก็ตั้งไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะอีกเช่นกันนี่เห็นนะนี่คือพระองค์ก็บอกนี่คือตโยสติปัฏฐานาข้อที่หนึ่งเห็นนะนี่คือลักษณะที่เราเห็นว่านี่คือการลงแบบรูปธรรมให้แบบว่าเป็นการใช้ในชีวิตประจำวันนักแสดงคนที่ได้สมาธิระดับอรูปแล้วเนี่ย แม้จะใช้อตมยตาเพื่อปล่อยวางอรูปแต่จะมีความรู้สึกในใจนิดตรงนี้อยู่ใช่ไหมมีนิดตรงเนี้ยนะบอกสอนไปแล้วไม่ฟังและฟังเมื่อกี้พวกไม่ฟังนี่เป็นอารมณ์ที่น่ายินดีไหมไม่น่ายินดีพระเจ้าบอกพระองค์ก็รู้ว่านี้เป็นอารมณ์ที่ไม่น่ายินดีไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจแต่พระองค์ก็ไม่ถูกอารมณ์ที่ไม่น่ายินดีเนี่ยล่วลดนะหรือถูกมันครอบงำพระองค์จึงตั้งไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะคนที่ไม่ตั้งสติสัมปชัญญะก็จะปรุงแต่งเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกไปใช่ไหมอย่างสมมติว่าเราประชุมสงฆ์กันอยู่เนี่ยปุ๊บเนี่ยนั่งคุยอยู่ปุ๊บมีสงฆ์อยู่ลุกออกไปโยมว่าคนสอนเนี่ยรู้สึกไหมเขาจะรู้สึกทันทีเลยใช่ไหมแต่ภิกขุที่ลุกไปผิดไหมภิกขุที่ลุกไปผิดไหมบางคนบอกผิดบางคนบอกไม่ผิดใช่ไหมพระเจ้าบอกว่าในขณะที่มีการประชุมอยู่เนี่ยถ้าเธอจะลุกไปให้เธอทำยังไงให้บอกองค์ข้างๆว่าผมจะไปไหนผมอุจจาระจะลาดแล้วนะผมปวดปัสสาวะมากผมขอไปก่อนนะแล้วก็อัญชลีหรืออภิวาทแล้วก็หลีกไปนี่นะดังนั้นภิกขุรูปนั้นก็สิ่งที่สมควรการทำก็คืออภิวาท3 หนแล้วก็หลีกไปหรือว่าอัญชลีนะถ้ามันแย่แล้วไม่ไหวแล้วอัญชลีพอแล้วก็ฟุบไปเลยอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาที่ ผัสสะกระทบเกิดคนสอนเนี่ยมองไม่ทันกำลังหันตรงนี้ไอ้พวกนี้ลุกไปแล้วหันมาอีกทีไอ้นี่ลุกไปแล้วปรุงไหมปรุงนะปรุงนะปรุงแล้วทำไมมันนั่นวะนะเห็นไหมทำไมไม่ขอบอกหรือเปล่าอะไรไหมนะทำตามมารยาทโคจรไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะปรุงใช่ไหมเพราะว่าถ้าคนนี้รู้ทันว่าพระเจ้าสอนอย่างนี้เขาก็ตโยสติปัฏฐานาข้อที่1รู้ลมเข้าไว้นะอย่าไม่พอใจใช่ไหมก็เห็นกิเลสตัวเองใช่ไหมแล้วเห็นอะไรเห็นเมื่อผัสสะกระทบปุ๊บปรุงปั๊บเลยเห็นไหมเนี่ยก็เป็นอาการจิตที่ไวที่คนจะดูไม่ทันใช่ไหมคนจะดูไม่ทันดังนั้นไม่ต้องคนที่ฝึกหัดขัดเกลาถ้าเป็นบุรุชนก็เรียบร้อยใช่ไหมดังนั้นมันจึงเกิดการทะเลาะเบาะแหวงนะถ้าเป็นนายไม่ด่าก็งดบำเหน็จนะไม่ต้องขึ้นเงินเดือนนะไม่เคารพเราในที่ประชุมนี่เห็นไหมไม่พูดเป็นเรื่องไปละใช่ไหมแต่เป็นไงปรุงแต่งเองใช่ไหมสอบถามคนนั้นไหมไม่สอบถามเห็นไหมอันนี้ก็คือพระเจ้าสอนหมดใช่ไหมสอนทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยสอนหมดเลย แล้วไม่ยกตัวเข้าด้วยนะยกตถาคตเลยเพราะคนได้อารูปนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดามีการประลบความเพียรมีเรียกว่าอินทรีย์5นี่ถือว่าไม่ธรรมดาใช่ไหมจะได้สมาธิระดับอารูปนี้เขาต้องความเพียรมีศรัทธามีสติมีสมาธิทุกอย่างแก่กล้าพอสมควรละนะดังนั้นพระเจ้าก็ยกตัวพระองค์เลยเป็นพระองค์จะทำยังไงนะไม่ต้องไปบอกคนนี้เธอต้องทำอย่างนี้ไปบอกก็กระทบเนาะก็ยกเลยว่าเป็นอาจารย์จะทำอย่างนี้เป็นตถาคตจะบอกทำอย่างนี้ดังนั้นคนนั้นต้องรู้เองปราณีตว่าเราก็ต้องทำอย่างนี้สิเพราะพระเจ้ายังทำอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่เหมือนพระเจ้าบอกว่าถ้าท่านเนี่ยกระทบสรรเสริญมากระทบการได้ลาภ
เนี่ยท่านจะทำยังไงพระองค์บอกว่าพระองค์เคยตั้งจิตไว้อย่างไรพระองค์ก็จะกลับไปตั้งจิตไว้อย่างนั้นง่ายๆธรรมดาเลยใช่ไหมเดินมาอยู่เจอนะคนเข้ามากราบพระบาทมาสรรเสริญพระผู้มีพระภาค องค์รับทราบไหมรับทราบแล้วรู้ว่านี่เป็นอารมณ์ที่น่ารักน่าพอใจน่าปรารถนาเป็นสิ่งที่ดีแต่พระองค์ก็ไม่เพลินต่อใช่ไหมตั้งจิตไว้เช่นพระองค์ตั้งจิตไว้อย่างไรวิหารธรรมของพระเจ้ามีอะไรบ้างเช่นอานาปานสตินะสมมติว่าท่านเจริญอานาปาอยู่เมื่อท่านมากระทบตรงนี้จากนั้นเสร็จแล้วท่านก็กลับไปอานาปาต่อถูกต้องไหมง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องปรุงต่อไม่ต้องไหลต่อถูกต้องไหมดังนั้นเมื่อตาเรากระทบรูปแบบนี้ปุ๊บเราก็หยุดปรุงเราจะเห็นการปรุงจากสัมผัสกระทบตากระทบหูกระทบปุ๊บปรุงทันทีเลยพอปรุงปุ๊บเชื่อไหมนะถ้าเชื่อปุ๊บพลาดละถ้าไม่เชื่อปุ๊บเราเห็นละนี่ปรุงแต่ปรุงตัวนี้มันปรุงจากผัสสะเนี่ยเหมือนบุคคลเมื่อผัสสะกระทบแล้วเนี่ยย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึกเนี่ยเราดูจิตแล้วต้องดูให้ทันถึงตัวนี้ไงเข้าใจไหมมันปรุงเร็วแล้วเราก็จะไม่ทันนะดังนั้นถ้าเราเนี่ยทิ้งความคิดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มมาทิ้งความคิดตรงนี้ทันเราจะเห็นละเราจะแยกแยะเป็นว่าความคิดไหนมันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เป็นโทษใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นตโยสติปัฏฐานาข้อที่หนึ่งนะจากนั้นข้อที่สองก็คือพระองค์ก็บอกว่าบอกไปแล้วเนี่ยก็มีทั้งคนไม่ฟังและคนฟังดังนั้นโยมก็จะมีสัมผัสสองอารมณ์เลยนะในกรณีนี้พระองค์ก็ตรัสเช่นเดียวกันคือตถาคตจะตั้งสติสัมปชัญญะอีกเหมือนกันนะจากนั้นพระองค์ก็บอกเนี่ยเป็นตโยสติปัฏฐานาข้อที่สองจากนั้นพระองค์ก็บอกว่าสอนไปแล้วเขาก็ฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนพระองค์รู้ไหมว่านี่เป็นอารมณ์ที่น่ายินดีรู้นะดังนั้นพระอรหันต์ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้ทุกอย่างนี่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจนี้น่ายินดีไม่น่ายินดีแต่ไม่เมาหมกไม่เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญไปกับมันนะแยกแยะเป็นจากนั้นพระผู้มีพระภาคก็บอกว่าพระองค์ก็รู้ว่านี่เป็นอารมณ์ที่น่ายินดีแต่ก็ไม่ถูกอารมณ์ที่น่ายินดีเนี่ยล่วลดนะการล่วลดเนี่ยพระองค์ยกมาจากอะไรยกมาจากเรื่องที่คนเนี่ยถ้าไม่ตั้งจิตไว้ในกายเนี่ยเปรียบเหมือนตัวเรือนเนี่ยที่มุงหลังคาไม่ดีฝนตกมามันก็จะรั่วลดลงตัวเรือนจะเปียกแฉะตัวเรือนก็จะผุพังเห็นนะดังนั้นพระองค์ก็หยิบอุปมาหนึ่งมาใช้กับอีกอันหนึ่งเห็นนะดังนั้นอุปมาของพระศาสดาจะเชื่อมโยงกันหมดผมจะหยิบอันนั้นอันนี้มาใช้ต่อนะซึ่งเราจะโยงไปถึงได้นะจากนั้นพระองค์ก็บอกว่าในกรณีเนี้ยพระองค์ก็จะตั้งไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะเห็นไหมเจอผู้ที่ดีนะมีมารยาทโคจรมีอะไรต่ออะไรก็ไม่เหลิงใจนะไม่เพลินไปกับอารมณ์ที่น่ายินดีนะพระองค์ก็ตั้งไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะอีกพระองค์ก็บอกนี้คือตโยสติปัฏฐานาข้อที่สามนะแต่นั้นทั้งสามข้อนี้คือพวกที่ใช้อตัมมยตาแล้วยังต้องเจริญในส่วนนี้นะพระองค์ก็เลยบอกอริยสาวกผู้นั้นเนี่ยให้เสพตโยสติปัฏฐานาต่อเมื่อเธอทำอย่างเนี้ยเธอจะเป็นผู้สอนเพื่อควรสอนหมู่คณะและเป็นสารถีที่ฝึกบุรุษให้วิ่งไปได้ทั้ง8ทิศเราจะสามารถฝึกบุรุษให้ได้วิโมกข์8นั่นเองนะอันนี้ก็คือเรื่องของอตัมมยตาที่เป็นคำที่แปลกออกมานิดหนึ่งแต่เราก็จะเห็นว่าเมื่อเรารู้ภาพรวมอย่างนี้เราจะเห็นกรอบของอตัมมยตาเลยว่าอตัมมยตาใช้เพื่ออะไรอยู่ตรงไหนอยู่แค่การปล่อยวางปณีตายธาตุยาธาตุอันปราณีตหรือตัวอรูปภพหรืออรูปธาตุนั่นเองนะ
และตัวอตมยตาที่ใช้ปล่อยวางอรูปธาตุเนี่ยมันก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับตัวเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาที่ใช้ปล่อยวางอรูปธาตุเหมือนกันแล้วก็ปล่อยวางทั้งกรรมธาตุรูปธาตุอรูปธาตุนะเพราะว่าตัวเนตังมะมะก็คือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราซึ่งเนตังมะมะจะมีได้ก็เป็นธรรมมีเหตุเกิดอีกเหมือนกันนะการจะเห็นตรงนี้ได้นะก็ต้องเห็นอนัตตาแต่นั้นอย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอเห็นอนัตตาแล้วเนี่ยควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรานะไม่ควรแต่ควรจะเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเห็นนะดังนั้นนี่คือธรรมอันเป็นเหตุของการได้มาซึ่งเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตานะแล้วถ้าเราดูต่อว่าอนัตตาพยัญชนะนี้ก็เกิดเองไม่ได้ต้องเกิดจากเหตุอีกเหมือนกันเหตุของอนัตตาก็คือทุกขังเหตุของอนัตตาก็คืออนิจจังนะตามที่พระองค์บอกว่าสิ่งใดเป็นทุกสิ่งนั้นเป็นอนัตตานะกับอีกอันหนึ่งที่พระองค์บอกว่านะวิญญาณเป็นอนัตตาถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซร้วิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธดังนั้นพระองค์ยืนยันว่าวิญญาณเป็นไปเพื่ออาพาธนะและสิ่งที่เป็นอาพาธจะเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจึงโยงไปถึงเหตุคืออาพาธอนัตตาจึงโยงไปถึงเหตุคือทุกขังนะดังนั้นธรรมอันเป็นเหตุของอนัตตาก็คืออาพาธและทุกขังอาพาธและทุกขังจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุอนัตตาจึงเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุก็เลยบอกว่าพยัญชนะว่าอนัตตาเนี่ยมีไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพยัญชนะว่าทุกขังหรือไม่มีพยัญชนะว่าอาพาธทีนี้เราสาวต่อแล้วพยัญชนะว่าทุกขังคือแตกสลายเนี่ยมันมาจากเหตุอะไรนะถ้าไม่มีความไม่เที่ยงความจางคลายความเสื่อมความดับจะมีได้ไหมไม่ได้นะเพราะมีอาพาธไงเลยมีความดับขึ้นมาดังนั้นอาพาธหรืออนิจจังจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุแตกสลายจึงเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุใช่ไหมเมื่อเสื่อมแล้วไม่หยุดเสื่อมคือเสื่อมเรื่อยๆสิ่งนั้นต้องดับไหมดับต้องหมดไปดังนั้นความหมดไปมาจากเหตุคือความเสื่อมถูกต้องไหมมีใครปฏิเสธได้ในสิ่งนี้ไหมไม่มีเลยโยมไม่ต้องมีความรู้ถึงด็อกเตอร์จบตรีโทเอกไม่ต้องนะเราพูดให้ตาสีตาสาคนไม่มีความรู้ก็ได้เพราะเขามีอายตนะมีผัสสะมีอารมณ์สุขทุกข์ซึ่งอารมณ์พวกนี้ไม่ต้องอาศัยความรู้ทางโลกเพราะเป็นสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้อยู่แล้วถูกต้องไหมดังนั้นการสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นการสอนที่ใครๆในโลกก็คัดง้างและติเตียนไม่ได้ถูกต้องไหมนี่แหละลักษณะของธรรมะที่เป็นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยคัดง้างและติเตียนไม่ได้นะคือธรรมะประเภทนี้นะดังนั้นอนัตตาจึงมาจากเหตุคือแตกสลายและแตกสลายจึงมาจากเหตุคือไม่เที่ยงหรือเสื่อมหรืออาพาธอาพาโทอาพาธวโยคือเสื่อมอนิจจังคือไม่เที่ยงนะนี่ใช้หลายศัพท์แต่มันคือความเสื่อมความแปรเปลี่ยนนะดังนั้นความเสื่อมจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นซึ่งความดับหายไปถูกต้องไหมแล้วถ้าสาวต่อไปอีกว่าพยัญชนะหรือการบัญญัติความเสื่อมจะบัญญัติได้อย่างไรถ้าไม่มีเหตุใช่ไหมดังนั้นการบัญญัติความเสื่อมก็ต้องมาจากเหตุอีกจริงไหมเหตุของความเสื่อมคืออะไรเกิดปรากฏถ้าไม่มีเกิดจะมีเสื่อมได้ไหมไม่ได้กระดาษนี้เสื่อมเพราะมีกระดาษเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษเสื่อมได้ไหม
ไม่ได้นี้คือธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาจากเหตุเข้าใจไหมดังนั้นคำว่าเสื่อมจะบัญญัติได้ไหมถ้าคำว่าเกิดไม่ถูกบัญญัติขึ้นมาก่อนไม่ได้นี่คือความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้นะดังนั้นถ้าไม่มีไม่มีเกิดเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้เลยไม่มีเด็ดขาดใช่ไหมแต่เพราะมีเกิดคำว่าเสื่อมจึงมีใช่ไหมกระดาษขาดมีเพราะมีกระดาษขึ้นมาถูกต้องไหมดังนั้นเกิดจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมจึงเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุนะอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีถูกไหมถูกเมื่อเกิดมีเสื่อมจะมีเมื่อเสื่อมมีดับจะมีใช่ไหมเมื่อดับมีอนัตตาจะมีใช่ไหมเมื่ออนัตตามีจึงเกิดปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราถูกต้องไหมดังนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดมาจากเหตุทั้งสิ้นไล่ลำดับเหตุใช่ไหมธรรมที่อาศัยการเกิดขึ้นแบบนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจแปลว่าเหตุสมุปปนแปลว่าเกิดธรรมก็คือธรรมนั้นธรรมนั้นเกิดจากเหตุนะหรืออาศัยเหตุในการเกิดตัวธรรมที่เป็นเหตุเรียกว่าธรรมที่เป็นเหตุตัวอันที่สองที่อาศัยตัวนี้เกิดเรียกว่าธรรมที่เกิดมาจากเหตุธรรมนี้อาศัยอันนี้เกิดถูกต้องไหมอันนี้เป็นเหตุเกิดของอันนี้นะดังนั้นจะเป็นการล็อกกันว่าเกิดจากอย่างอื่นไม่ได้ดังนั้นเวลาพระเจ้าบอกว่าผัสสะสัมผัสเนี่ยเป็นเหตุเกิดของกรรมดังนั้นกรรมเกิดจากผัสสะถูกต้องไหมกรรมจะเกิดจากเทวดาบันดาลได้ไหมไม่ได้เทพบันดาลนะหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งบันดาลไม่ใช่ละต้องเกิดมาจากผัสสะนะและผัสสะของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกนั่นเองใช่ไหมดังนั้นสัตว์จึงเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามผัสสะที่เขาสร้างผัสสะณปัจจุบันเรียกว่านวกรรมคือกรรมใหม่ส่วนผัสสะที่ผ่านมาแล้วในอดีตที่เราเคยสร้างมาเรียกว่าปุรานกรรมคือกรรมเก่าสิ่งที่ส่งผลให้เราในปัจจุบันจึงมีทั้งปุรานกรรมกรรมเก่าและนวกรรมคือกรรมใหม่พระเจ้าจึงบอกว่าใครปัดว่าสิ่งที่เกิดในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะว่าผัสสะคุณยังมีในปัจจุบันไงนวกรรมกรรมใหม่คุณสร้างตลอดเวลาเลย ผัสสะทางตาแล้วเราปรุงก็เกิดกรรมทางตากรรมทางหูจมูกลิ้นกายใจดังนั้นการเห็นพระเจ้าจึงบอกให้เห็นแต่สิ่งที่เป็นกุศลใช่ไหมการฟังก็ฟังในสิ่งที่เป็นกุศลนะการได้กลิ่นก็ได้กลิ่นที่เป็นกุศลนะทุกอายตนะนะให้เป็นกุศลหมดนะอย่างนี้อันนี้เช่นเห็นที่เป็นกุศลคืออะไรนะพระองค์ก็บอกการที่เราไปเห็นช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนะเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็มีอยู่ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีพระองค์บอกว่าแต่อันนั้นอ่ะมันเป็นของปุถุชนนะเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานดังนั้นการเห็นที่เลิศกว่าประเสริฐกว่าคืออะไรคือการเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตเป็นการเห็นที่ปราณีตกว่าประเสริฐกว่านะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานอย่างนี้นะพระองค์จึงตรัสเรื่องของอนุตตริยะ6ประการนะการเห็นที่ประเสริฐการได้ยินที่ประเสริฐการศรัทธาที่ประเสริฐคือการได้ลาภลาภานุตตริยะการได้ลาภที่ประเสริฐก็คือการได้มามีศรัทธาในตถาคตและคำสอนของตถาคตนี่แหละนะและการศึกษาที่ประเสริฐสิกขานุตตริยะนะเมื่อศรัทธาแล้วเราก็จะเข้าไปศึกษานะดังนั้นศึกษาเราศึกษาอะไรเราก็จะศึกษาสิ่งที่ประเสริฐนะเมื่อศึกษาแล้วนะเราก็จะเกิดการบำรุงนะการบำรุงที่ประเสริฐก็จะตีกรอบมาที่ตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี่เป็นการบำรุงอย่างอริยะเพราะในแบบปุถุชนเขาทำมาแล้วทั้งสังสารวัฏนะเขาพอแล้ว
เขาไม่เอาแล้วตอนนี้เขาอยากจะเป็นอริยะเขาอยากจะบำรุงตถาคตและสาวกของตถาคตซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อนในสังสารวัฏนะจากนั้นเนี่ยเมื่อบำรุงแล้วก็ตามระลึกถึงนะอนุสตานุตตริยะนะการระลึกถึงที่ประเสริฐเราอาจจะระลึกถึงนะของกินอร่อยอร่อยภาพสวยๆงามๆเสียงที่ไพเราะเพลงที่ไพเราะประเสริฐไหมพระเจ้าบอกยังไม่ประเสริฐแต่ถ้าระลึกถึงตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้เป็นการระลึกถึงที่ประเสริฐอริยะก็จะระลึกแบบนี้นะพระองค์จึงบอกว่านี้คืออนุตตริยะ6ประการเข้าใจไหมนี่นะนั้นถ้าเราตีกรอบของเราอยู่ในอนุตตริยะ6ประการเนี่ยนะเท่ากับว่าเราก็กำลังอยู่ในกรอบของความเป็นอริยะถูกต้องไหมเมื่อระลึกต่างจากนี้ไปเราก็ละเราก็ทิ้งละนันทิไปซะเนี่ย ดังนั้นนี่ก็คือกรอบของการใช้ชีวิตของเรานะดังนั้นพระองค์ก็สอนสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงนะกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมนะสาจิตตาปริโยทัปนังการทำจิตให้ก่าวรอบอย่างนี้ดังนั้น3อย่างอย่างเงี้ยนะทำข้อเดียวเนี่ยถึงไหมปรินิพพานได้เลยไหมและมีอะไรมารองรับถ้าได้หรือไม่ได้ให้ลองคิดนะการละบาปทั้งปวงทำแค่เนี้ยปรินิพพานเลยได้ไหมเพราะมันต้องมีเหตุผลประกอบถูกต้องยกพระสูตรนี้มาคือเมื่อโยมละทิ้งอกุศลไปเรื่อยๆนะสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงบาปทั้งปวงบาปทางกายด้วยไหมทางใจทางวาจาล่ะทางใจล่ะก็ทั้งปวงก็ต้องรวมหมดจริงไหมและเมื่อโยมรวมมาถึงบาปทางใจที่โยมเห็นแล้วนะแล้วบาปทางใจไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสพระเจ้าบอกผู้นี้จะปรินิพพานในปัจจุบันเห็นไหมดังนั้นทำข้อเดียวปฏิบัติข้อเดียวก็ปรินิพพานได้ด้วยเหตุผลนี้ถูกต้องไหมครั้งแรกโยมละบาปทางกายโยมไปยิงนกตกปลาโยมก็ไม่ทำไม่ทำนะแต่นี้พอบาปทางกายละได้แล้วบาปทางกายมี3คืออะไรฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามใช่ไหม3อันโยมละได้แล้วบาปที่ปราณีตขึ้นมาอีกก็คือวาจานะโยมไม่ฆ่าแต่ยังด่าเขาโยมไม่ฆ่าแต่ยังพูดเพ้อเจ้อโยมไม่ฆ่าแต่ยังโกหกโยมก็ดีไหมดีระดับกายถูกต้องไหมวาจายังไม่บริบูรณ์ถูกต้องไหมแล้วดังนั้นก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าเราก็ไม่ใช่เลวทั้งหมดยังมีความดีอยู่บ้างแต่ดีตรงนี้มันละเอียดไปยังสู้ไม่ไหวใช่ไหมโยมก็ฝึกขยับมาอีกเพราะการที่จะคุมวาจามันละเอียดกว่าใช่ไหมบางทีเราคุมกายได้ไงรถปาดหน้าเรามาเนี่ยเราไม่ใช่ไหมไม่ลงไปชกมันแต่เราก็ด่ามันนะใช่ไหมแต่ก่อนเปิดกระจกด่าเดี๋ยวนี้ก็ด่าในรถด่าในรถคนในรถยังได้ยินเธอนี่วาจาไม่ดีเลยด่าในใจใช่ไหมนะคนในรถไม่รู้แต่เรารู้ไหมรู้นะโยมรู้ในใจของตัวเองไงใช่ไหมพอรู้ในใจปุ๊บครูอาจารย์ผู้เจ้าสอนให้ละนันทิโยมก็ขับรถไปละนันทิไปใช่ไหมนี่พอละนันทิได้โยมก็อยู่อุเบกขาอยู่อุเบกขานี่ถ้าเกิดโยมคุมวาจาใช่ไหมและการคุมวาจาก็ละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นใช่ไหมเวลาโยมคุมวาจาโยมต้องดูใจตัวเองไหมเพราะมันจะออกมาทางวาจาได้ใจมันต้องคิดก่อนใช่ไหม
โยมจะใจโยมจะรู้ก่อนใช่ไหมว่าไอ้จุดนี้ไม่อยากพูดเลยไหมนะเราก็ระงับทางใจทิ้งไปละนันทิเราก็มีงานในใจทำอยู่ตลอดถูกต้องไหมแค่ละอกุศลทางวาจาเนี่ยงานเยอะไหมเยอะทั้งวันเลยเพียบเลยใช่ไหมละทั้งวันเลยละไปขณะที่มาตรงนี้นะวาจาเริ่มบริบูรณ์ละกายกรรมบริบูรณ์วจีกรรมบริบูรณ์เหลือมโนกรรมทีนี้พอมโนกรรมพวกโยมก็ขยับมาสเต็ป3คือมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพอวจีกรรมเราบริบูรณ์ใช่ไหมเราก็เหลือมโนกรรมทีนี้เราก็เล่นเรื่องมโนอย่างเดียวเลยนะจิตมันก็ปรุงมาเราก็ทิ้งไปจิตปรุงมาเราทิ้งไปนี่พยาบาทอีกละจะคิดเบียดเบียนอีกละจะนั่นอีกละเราก็ทิ้งตลอดเลยใช่ไหมงานโยมจะมีทำอยู่ทั้งวันเลยใช่ไหมงานหนักนะเนี่ยโยมงานหนักนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยจะมีงานทำอยู่ตลอดดังนั้นคนที่ปฏิบัติภาวนาเนี่ยไม่ว่างเลยดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ถามสาวกอยู่คนทำไมไม่ไปช่วยเขาทำจีวรน่ะสาวกคนนะข้าพระองค์ก็มีกิจที่ข้าพระองค์จะทำเหมือนกันนี่เห็นไหมโอ้โหตอบเหมือนกวนนะเนี่ยนะตอบเหมือนไม่เคารพพระเจ้าเลยมึงเนี่ยใช่ไหมพระเจ้าไอ้คนตอบนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยพระเจ้าก็ดูวาระจิตนี่แหละก็เลยบอกภิกขุอย่าไปตำหนิเขาเลยนะบุคคลนี้เป็นอรหันต์ขีณาสพเจริญฌาน1 2 3 4ได้อย่างเชี่ยวชาญชำนาญอยู่ตลอดเวลาเขามีกิจทำของเขาปล่อยเขาไปเถอะนะเห็นไหมดังนั้นเวลาคนเนี่ยไม่ช่วยเหลือกิจการงานของส่วนรวมเนี่ยก็ใจเย็นๆหน่อยนะมันยังไม่ช่วยพวกก็ด่าพวกไปเลยใช่ไหมใช่ไหมตโยสติปัฏฐานาเวลาเป็นนายเขาก็ตโยสติปัฏฐานาด้วยนะตั้งสติปัฏฐาน3ใช่ไหมสังคมก็จะสงบไงใช่ไหมสังคมสงบลูกน้องก็จะสบายใจวันนี้นายใจดีนายบอกฉันไม่ได้ใจดีหรอกฉันตั้งสติปัฏฐาน3นะควันจะออกหูอยู่แล้วแหละนะแต่ฉันระงับได้นะเนี่ยนะลูกน้องก็พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นให้เป็นที่น่ารักของนายใช่ไหมต่างคนต่างก็ยังความยินดีให้กันและกันสังคมก็สงบสุขใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าใจเย็นทั้งคู่นะอันนี้ เราก็ฝึกไปทีนี้เราก็จะฝึกมาถึงใจแล้วทีนี้มันก็มีการลบในใจอยู่ตลอดนะช่วงเช้งอยู่ใช่ไหมเราก็ทิ้งละนันทิไปเรื่อยๆนี่ไงอกุศลในใจแล้วถ้าโยมฝึกทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยจนโยมหาอกุศลในใจที่จะทิ้งไม่เจอโยมว่าโยมจะแปลกไหมแปลกเว้ยแต่ก่อนอกุศลมันเต็มเลยเดี๋ยวนี้โยมทิ้งมา5 ปี10 ปีนะรู้สึกแปลกตัวเองว่ะแต่ก่อนเคยด่าไฟแลบเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยแม้ในใจก็ไม่มีเราเป็นคนแปลกไว้ป่ะเนี่ยแล้วจำเป็นต้องไปคิดอกุศลกลับมาไหมไม่ต้องนะอันนี้เป็นคนแปลกได้นะปล่อยให้แปลกไปอย่างเงี้ยดีนะพอโยมรู้สึกว่าตัวเองแปลกๆอย่างเงี้ยนะโยมก็โอ้ดีจังเลยเนาะเป็นลาภของเราแล้วหนอเป็นลาภของเราแล้วที่เราหาอกุศลไม่เจอใช่ไหมแล้วถ้าเราหาอกุศลไม่มีเลยแม้ปลายขนสายวันนี้ทั้งวันเนี่ยตกเย็นแล้วก็จะนอนอยู่แล้วยังไม่เห็นอกุศลเลยโอ้โหเท่ไหมโยมเนี่ยต้องชมตัวเองว่าเท่สุดๆเลยนะวันนี้ทั้งวันนี่หาอกุศลไม่เจอเลยโอ้เราเป็นคนอะไรขนาดนี้นั้นเนี่ยนะโยมสรรเสริญตัวโยมเองได้ไหมได้แล้วโยมจะปลื้มใจใช่ไหมโยมจะเกิดปิติใจสุขใจโอ้โหเราดีมากเลยเนี่ยนะโยมก็จะนอนหลับฝันดีใช่ไหมนอนแต่ไม่ใช่ฝันดีไม่ฝันเพราะว่าคนที่มาขนาดนี้นะไม่ฝันแล้วนะพอโยมมาขนาดนี้ได้เนี่ยโยมกำลังได้ชื่อว่าอะไรทายอาตมาจะพูดว่าอะไรหรือโยมรู้ว่าคุณธรรมอันนี้มันควรเป็นคุณธรรมของอะไร
ใช่ไม่ใช่ครอบงำอายตนะได้หรือเรียกว่าอภิพายตนะพวกอภิพายตนะเนี่ยคือเขาครอบงำอายตนะได้ทุกอายตนะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ยอกุศลไม่เกิดขึ้นอกุศลสังกัปปานะสังกัปปาที่เป็นอกุศลไม่เกิด นะไม่มีแล้วโยมหาไม่เจอเมื่อหาไม่เจอปุ๊บเนี่ยโยมเริ่มพยากรณ์ตัวเองได้ว่าอะไรเรายังไม่เป็นอรหันต์ยังไม่เป็นนะโยมพยากรณ์ตัวเองนะเร็วไปอันนี้เริ่มใจเร็วด่วนได้แล้วเนี่ยนะโยมพยากรณ์ได้แค่ว่าเราจะปรินิพพานในปัจจุบันนะโอ้ยแค่นี้ก็เท่สุดๆแล้วนะแค่นี้ก็เท่ไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้หาไม่เจอวันหน้าเพียบเลยมันต้องคอนสแตนต์นะมันต้องคงที่นะพรุ่งนี้ก็หาไม่ได้วันต่อไปก็หาไม่มีหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะอยากจะให้มีก็ไม่มีแต่อยากก็ไม่ได้นะ อยากจะให้มีก็ผิดอีกแล้วนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปตรวจวัดจิตใจตัวเองถูกต้องไหมนี่แหละที่เราต้องตรวจวัดจิตใจตัวเราเองนะอันนี้ก็เลยบอกว่าแค่สัพพปาปัสสะอาการนังเนี่ยก็หลุดพ้นได้แล้วไงแล้วกุศลสูปสัมปทาล่ะการทำกุศลให้ถึงพร้อมอะไรคือกุศลใครตอบถูกเยี่ยมมากสติปัฏฐานสี่นะคือกุศลาสีที่แท้จริงนะอันนี้คงไม่ยากนะ ดังนั้นขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เจริญอานาปานสตินะเพราะมันคือสติปัฏฐานสี่นั่นเองนะเราก็อยู่กับลมเรื่อยๆขณะที่เราอยู่กับลมหายใจก็คือเรามีกุศลสูปสัมปทาคือเรากำลังทำกองกุศลให้ถึงพร้อมนั่นเองกุศลาสีเป็นกองกุศลที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนดุจโอ้โหแค่แม่น้ำคงคาห้วงน้ำในมหาสมุทรนะไปยืนริมทะเลหน่อยสิมองไปเนี่ยน้ำมหาสมุทรเนี่ยมันโอ้ยมันหาประมาณไม่ได้เลยใช่ไหมแม่น้ำคงคามันยังเห็นฝั่งนะห่วงบุญอะไรมันจะจิ๊บจ้อยขนาดนั้นนะมันต้องอลังการขนาดนี้หาฝั่งไม่เจอนี่นะนับประมาณไม่ได้นับได้ไหมล่ะน้ำมหาสมุทรกี่ลิตรเนี่ยกี่อาราหากะนับไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละห่วงบุญที่โยมกำลังเจริญอานาปามากขนาดนั้นยิ่งกว่าแบงค์พันใช่ไหมยิ่งกว่า US ดอลลาร์ใช่ไหมนั่นแหละนะยิ่งกว่าทองคำใช่ไหมนี่นับประมาณไม่ได้เพราะนี้เป็นอริยทรัพย์นี่อริยทรัพย์มันติดตามโยมไปข้ามภพข้ามชาติเป็นอุปนิสัยติดไปเพราะนี้เป็นบุญกิริยาด้วยการภาวนาพวกเทวดากรรมภพเขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเขายังเป็นเทวดาได้เห็นไหมแต่เราสูงกว่านั้นเท่ไหมโยมมีอะไรที่เท่ๆไปคุยกับเขาบ้างสิใช่ไหมมันต้องมีอะไรที่เท่แบบอริยะเขาเวลาเขาคุยเขาเท่แบบปุถุชนเหมือนพวกฤชวีเขาคุยกับพระเจ้าเขาก็คุยรัตนะห้าแบบกามสุขไงพระเจ้าบอกโอ้ยนั้นมันกามสุขนะก็บอกนี่รัตนะห้าที่แท้จริงคืออย่างนี้นะตถาคตอนันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ยผู้ที่ประกาศคำตถาคตนะผู้ที่รู้แจ้งในคำตถาคตผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำตถาคตนะผู้มีความกตัญญูกตเวทีนี่แหละรัตนะห้าที่แท้จริงแก้วที่สว่างไสวนะหาได้ยากในโลกแก้ว5ประการ ดังนั้นนี่คือการทำกุศลให้ถึงพร้อมดังนั้นการทำกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ยเดินโยมทำได้ไหม
ยืนได้ไหมนั่งได้ไหมนอนได้ไหมไม่มีอุปสรรคอะไรจริงไหมนายกำลังด่าโยมอยู่เนี่ยโยมทำกุศลได้ไหมโยมก็รู้ลมหายใจรับฟังการด่าของนายด้วยดีเงี่ยวหูฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสั่งสอนของนายครับผมครับผมครับผมจะทำให้ดีขึ้นสำรวมระวังต่อไปครับจบไหมนายน่ารักนี่ใช่ไหมรับทราบว่าต้องปฏิบัติด้วยนะใช่นะนี่แหละนายกับลูกน้องก็จะอยู่กันยืดนะสามีภรรยาก็เช่นเดียวกันนะเมียด่ามาผัวนิ่งผัวด่าไปเมียนิ่งอันนี้อยู่ได้อยู่กันได้ทนนะก็เขาเป็นไฟมาเราก็เอาน้ำเย็นไปเราก็นิ่งนะว่านะเราก็ต้องฝึกกันนิ่งทั้งคู่ใช่ไหมนั่นแหละ นี่ก็คือการใช้ชีวิตที่พระเจ้าสอนนะสร้างกุศลนะแล้วก็ทำจิตให้เขารอบเราทำยังไงก็ข้อสองนั่นแหละนะทำข้อสองไปเรื่อยๆจิตก็จะค่อยๆข่าวรอบเองใช่ไหมการข่าวรอบคืออะไรก็คืออกุศลมันหมดไปนั่นเองนะนิวรณ์5ดับจิตบริสุทธิ์ขึ้นมาหน่อยไหมโยมก็ทิ้งผืนนาเลวที่เป็นส่วนอกุศลไปนะเกิดมีวิตกวิจารละวิตกวิจารได้เกิดปิติละปิติเกิดสุขละสุขนะก็ปราณีตขึ้นนะปราณีตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยการทำจิตให้ขาวรอบให้ผ่องใสขึ้นนะประภัสสรมิตรทังนะจิตประภัสสรผุดผ่องนะเมื่อจิตประภัสสรผุดผ่องแล้ว มันก็ยังไม่ใช่นิพพานเพราะมันยังเป็นจิตอยู่นะจิตมีก็เพราะวิญญาณปรากฏวิญญาณมีก็เพราะมโนเนี่ยกระทบกับธรรมังหรือกระทบกับอารมณ์นั่นเองนะแต่นั้นเมื่อวิญญาณกระทบมโนกระทบกับอารมณ์เกิดรัศมีคือกิริยาที่รู้แจ้งหรือคือวิญญาณขึ้นนะวิญญาณก็จะรู้ว่านี้คือธาตุอะไรหรือนี้คืออารมณ์อะไรเพราะวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ถูกต้องไหมนะพระองค์จึงเรียก4ธาตุนี้ว่าจัตตัสโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณ4นะวิญญาณจะปฏิทิตังหรือตั้งอยู่ใน4ธาตุนี้เท่านั้นนะดังนั้นวิญญาณังอนิทัสสนังที่วิญญาณรู้ไม่ได้คืออะไรที่วิญญาณรู้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่า4ธาตุนี้คือนามรูปเนี่ยก็คือสังคตาธาตุนะวิญญาณรู้อสังคตาธาตุได้ไหมไม่ได้เพราะมันรู้แจ้งได้แค่4ธาตุนี้4ธาตุนี้คือสังคตาธาตุธาตุ2อย่างที่เมื่อเรารอบรู้แล้วเราจะเป็นผู้ฉลาดในธาตุก็คือสังคตาธาตุและอสังคตาธาตุเมื่อเรารู้ในสังคตาธาตุก็คือวิญญาณปฏิทิตังในขันธ์ทั้ง4รู้จักละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ5ธาตุนะเป็นสังคตาธาตุแต่นั้นอสังคตาธาตุก็คือที่ไม่มีไอ้5ธาตุนี้เหตุที่อธิบายมันไม่ได้เพราะว่าใช่เกิดมันไม่ปรากฏนั่นเองฝั่งนี้อุปาโทปัญญายติอุปาโทหรืออุบัติคือเกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏเกิดปรากฏฝั่งนี้จะบอกว่าณอุปาโทปัญญายติไม่เกิดปรากฏก็คือไม่มีการเกิดไม่ปรากฏอะไรก็ตามคือเกิดไม่มีนะเมื่อเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้เมื่อเสื่อมไม่มีดับมีได้ไหมนี่ไงปฏิจจสุปนธรรมของมันใช่ไหมเมื่อสิ่งนี้ไม่มี
สิ่งนี้ย่อมไม่มีคือเกิดไม่มีเสื่อมมีไหมไม่มีใช่ไหมเมื่อเสื่อมไม่มีดับมีไหมไม่มีดับก็นิรุชติใช่ไหมเมื่อสิ่งนี้ไม่มีคือสิ่งนี้อสติสิ่งนี้นโหติและเมื่อสิ่งที่เป็นนโหติเนี่ยมาพูดต่อตรงนี้ว่าอันเนี้ยเมื่อมันนโหติก็คือมันนิโรธมันดับนะอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชตินะอันตรธานนั้นเมื่อเกิดไม่มีชรามรณะนะก็นโหติเมื่อชรามรณะนโหตินะความตายนิรุชติอันตรธานเอาใหม่ถ้าเกิดนะเมื่อพบไม่มีมันต้องพบก่อนเมื่อสิ่งนี้ไม่มีการเกิดจะไม่มีนะตรงนี้ต้องเอาอย่างนี้เพราะการที่มีพบก็คือการที่เมล็ดพืชมาตั้งบนผืนนาใช่ไหมถ้ามีเมล็ดพืชมาตั้งบนผืนนาเมล็ดพืชงอกมีได้ไหมมีได้เมล็ดพืชจะงอกได้งอกขึ้นมาได้แต่ถ้าเมล็ดพืชไม่ตั้งบนผืนนาเมล็ดพืชงอกมีไหมไม่มีเมล็ดพืชตั้งบนผืนนาคืออะไรพบเมล็ดพืชที่งอกคืออะไรชาตินะดังนั้นถ้าพบไม่มีชาติมีไหมนั้นถ้าพบอสติชาตินโหติชาติที่นโหติไม่มีเนี่ยก็คือชาติมันดับใช่ไหมดังนั้นถ้าชาตินิโรธาชรามรณะนิรุชตินะการงอกของเมล็ดพืชเนี่ยไม่ได้มีคือมันดับไปดังนั้นการที่มันจะเหี่ยวเฉาตายอันตรธานไหมอันตรธานมีไม่ได้เลยนะตรงนี้จึงเป็นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติแล้วก็หยิบอันนี้ซึ่งเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุคืนนี้มาเป็นธรรมอันเป็นเหตุว่าอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชตินะเมื่อตรงนี้มันดับธรรมต่อมาก็นิรุชติอันตรธานเข้าใจไหมดังนั้นตัวอิทัปปัจจยตาจึงใช้เป็นสองบรรทัดของปฏิจจสมุปบาทนะคือตั้งแต่ใต้ยติทังมาเนี่ยนะเป็นปฏิจจสมุปบาทสี่บรรทัดบนเป็นอิทัปปัจจยตานะซึ่งสี่บรรทัดบนเนี่ยสองบรรทัดแรกเป็นฝั่งเกิดสองบรรทัดเป็นฝั่งดับใช่ไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่าธรรมเหล่านี้อาศัยกันเกิดขึ้นนะดังนั้นพระองค์จึงบอกเป็นธรรมที่อาศัยเหตุเกิดธรรมทั้งหลายอาศัยเหตุดังนั้นอย่างพระสารีบุตรถามพระอัสสชิว่าพระเจ้าสอนอะไรนะพระอัสสชิก็เลยบอกว่าเนี่ยสอนธรรมที่เกิดจากเหตุนี่แหละแล้วถ้าดับเหตุตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็ดับด้วยเหมือนกันดังนั้นมันเป็นตรรกะที่พระสารีบุตรฟังแล้วเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมเลยดังนั้นถ้าเราเข้าใจองค์ธรรมนี้ในปัจจุบันตอนเนี้ยนะคือยังไม่ต้องเสพครบพุทธศาสนามาก่อนกันแล้วฟังวันนี้เข้าใจวันนี้โยมเข้าใจจบแล้วนะเป็นธรรมะที่ประเสริฐคือเป็นอริยะเป็นธรรมะที่เป็นแก่นสาระของธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และทรงบอกสอนนะและเป็นธรรมที่จะต้องดำรงอยู่คู่ไปกับพระสัทธรรมศาสนาเนี่ยพระธรรมคำสอนเนี่ยไปตลอดกาลนะดังนั้นนี่ก็คืออิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทนั่นเองนะซึ่งเป็นการอธิบายการทำงานของขันธ์ห้านั่นเองดังนั้นขันธ์ห้าก็คือตัวสังคตาธาตุนะก็คืออันเดียวกันนะเป็นสิ่งที่เราควรรอบรู้ว่ามันมีความเกิดและมีความดับและสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเราแต่วันนี้เรายังยึดมันว่ามันเป็นเรานะว่าเนี่ยของเรานี่เป็นเราเป็นตัวตนของเราหรือ
จะพูดอีกแง่หนึ่งก็คือเห็นรูปเป็นตนเห็นตนเป็นรูปเห็นรูปมีในตนตนมีในรูปเห็นเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเห็นเวทนามีในตนตนมีในเวทนาเนี่ยฉันมีสุขเนี่ยเห็นเวทนามีในเราฉันมีทุกข์เห็นเวทนามีในเรานะฉันเป็นทุกข์เนี่ยเห็นทุกข์เป็นเราเนี่ยแง่มุมของความยึดมันจะมี4แง่มุมนะในแต่ละธาตุรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุนะเห็นวิญญาณเป็นตนเห็นตนเป็นวิญญาณเนี่ยจิตฉันเนี่ยจิตฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันมีจิตอย่างเงี้ยเธอมีจิตอย่างนี้ดำริอย่างนี้นะอันนี้ก็คือเห็นวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณนะเนี่ยสิ่งเหล่านี้คืออุปทานขันธ์นะอุปทานคืออะไรคือฉันทราคะนั่นคือเรากำลังพอใจในธาตุทั้ง5ตัวนี้ถูกต้องไหมเนี่ยการพอใจในธาตุเหล่านี้จึงเรียกว่าสังโยชน์เครื่องร้อยลัดหรือเครื่องผูกให้ผู้ยึดติดเนี่ยยึดติดอยู่กับธาตุทั้ง5ตัวเชื่อมให้มันยึดติดอยู่กับ5ธาตุเนี่ยคือฉันทะราคะนันทิตัณหาเป็นตัวผูกร้อยสัตว์เนี่ยให้เกาะกับขันธ์5นะดังนั้นเวลาเราดับเย็นเนี่ยเราดับเย็นเครื่องผูกร้อยหรือเครื่องร้อยลัดเราดับเย็นสังโยชน์เราดับเย็นฉันทราคะเราไม่ได้ไปทำลายขันธ์5ไม่ได้ไปทำดินให้หมดไปทำน้ำให้หมดไปดินยังมีอยู่นะพวกเรายังยึดดินน้ำไฟลมต่อพระเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานแล้วไม่ได้ทำลายดินให้หมดไปแต่พระองค์เนี่ยทำลายความพอใจในส่วนของพระองค์ให้หมดไปจากขันธ์ทั้ง5ครบ5ขันธ์ถ้ายังไม่ครบก็เรียกว่าเราเป็นอริยบุคคลขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลายไปตามลำดับเช่นโยมละได้แค่ความเห็นในการยึดถือความมีตัวตนโยมก็เป็นสัทธานุสาลีเพ่งด้วยปัญญาก็เป็นธรรมานุสาลีพอโยมละเครื่องร้อยลัดในแบบสักกายะได้ความสงสัยลังเลข้อประพฤติผิดทางกายทางวาจาอันเป็นไปตามแบบของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นได้โยมก็เป็นโสตาปัตติผลพอโยมละสังโยชน์ได้3โยมก็เริ่มเห็นกิเลสหรือเครื่องละที่ปราณีตว่าเรายังมีความพอใจในอยู่ในกามราคะและพยาบาทพอใจเพราะอะไรเพราะอารมณ์เหล่านี้มีมาแล้วเรายังผูกติดกับอารมณ์เหล่านี้เราผูกติดกับกามฉันทะเราผูกติดกับพยาบาทนะนั่นคือเราพอใจเราก็จะเห็นแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังละไม่ได้เราก็ละต่อนะกามราคะและพยาบาทก็เริ่มจางคลายเราก็เป็นผู้ที่มีสังโยชน์ที่ลดลงจิตก็สะอาดขึ้นนะอวิชชาก็จางคลายลงไปนะกิเลสก็เบาบางลงไปก็เป็นผู้ที่ละสังโยชน์ได้มากขึ้นพอกำลังทำลายข้อ4ก็เป็นสกทาคามีพอทำลายข้อ4หมดก็เป็นอนาคามีพอทำลายได้5ข้อก็เป็นอุทธังโสโตอกนิทาคามีก็เหลืออีก5ตัวอีก5ตัวก็เป็นสังโยชน์ที่สร้างภพและสร้างการเกิดเราก็ทำลายอีก2ตัวนี้โยมก็ได้เป็นอรหันต์แค่นั้นเองนะดังนั้นเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่พอไขว่คว้าได้ไม่ได้ว่าชาตินี้ทำไม่ได้นะหรือยากเย็นเข็นใจไม่ใช่ละนะอยู่ในวิสัยของเราและก็อยู่ในวิสัยของปุถุชนแบบเราผู้ได้สดับนี่แหละที่จะขึ้นมายืนในตำแหน่งนี้ใช่ไหมยืนแท่นโสดาบัน
สกทาคามี อนาคามีอรหันต์เดี๋ยวต้องทำ4 แท่นไว้ให้ยืน นะเอา4 แท่นไว้ยืนแล้วก็ถ่ายรูป เราต้องทำให้ได้นะพ่อพระอรหันต์ก็มาจากปุถุชนจริงไหมท่านไม่ได้มาจากความเป็นอรหันต์แล้วนะโสดาบันก็มาจากปุถุชนนี่แหละวันนี้ก็ให้ก็ทำมาตามสมควรนะ